สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้มาว่ากันด้วยเพียงเธอ EP 8มาดูกันว่าแฟนๆเขามี reaction feedback อะไรยังไงใดๆกันบ้างโอเคปะ นะคะล่ะเดี๋ยวก่อนจะไปว่ากันยาวๆเว้ากันแบบว่าไม่หยุดเลยนะคะขออนุญาตเนาะสำหรับท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วสามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้เลยนะคะจะมากจะน้อยทำเป็นไม่เป็นยังไงขอบพระคุณในความตั้งใจพยายามนะในการช่วยกันสนับสนุนช่อง ATube ด้วยแล้วก็เนี่ยใครที่เป็นขาประจำตัวยงของ Shopee อยู่แล้วท่านไหนเล่นผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กให้สังเกตตรงมุมซ้ายล่างจอ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือเนาะก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป เองก็จะมีคำว่า more more หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่เลือกสรรมาให้ปั๊บหลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งเดียวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นพวกท่านก็สามารถไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆอย่างนี้เองแหละจ้า ล่ะมาเริ่มกันเลยขาประจำเจ้าเก่าขอบพระคุณข้อมูลจากคุณจัสตินนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณพี่จัสตินค่ะเป็นคล้ายๆที่พึ่งทางใจที่พักพิงแหล่งคอมมูของเหล่าอินเตอร์แฟนทางฝั่งตะวันตกหรือตะวันออกก็มีแซมด้วยไม่รู้แต่ทุกครั้งที่เข้าไปอ่านนะคะไปเสพคอนเทนต์ของพี่เขาก็จะได้รับพลังงานบวกเสมอมาดูกันละเช่นเคยค่ะทุก EP พี่เขาจะต้องมาเขียนความรู้สึกแล้วก็พยายามชักจูงเหล่าคนรักหลิงออมให้ช่วยกันดันน้องดันเพียงเธอดันช่อง3ดันทีมงานดันทุกคนที่รักหลิงออมต้องไปด้วยกันโตไปด้วยกันและครั้งนี้ EP 8ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พี่เขาช่วยซัพพอร์ตน้องๆด้วยกันนะคะมาแชร์ความคิดเห็นกันมาดูกันค่ะคุณพี่จัสตินบอกว่าเหมือนเช่นทุกวีคจ้าขอแชร์ความคิดเห็นทั้งก่อนและหลังมีซับไตเติลคือพี่เขาดูอย่างต่ำ2 รอบนะอย่างมากไม่รู้ต้องเอาไว้นะเดี๋ยวพี่เขามาเมืองไทยแล้วใครเจอไปถามเอาเองนะอย่างต่ำ2 รอบรอบแรกไม่มีซับดูดำน้ำสดๆไปพร้อมกับคนไทยนะคะครั้งที่2คือดูแบบมีซับอังกฤษนะแล้วครั้งที่3 4 5ก็คือดูเก็บดีเทล2 รอบเป็นอย่างต่ำ เช่นเคยขอแชร์ความคิดเห็นทั้งก่อนและหลังซับไตเติลนะคะขอพูดย้ำเลยว่าแม่เลี้ยงของพี่ตะวันคือแม่เลี้ยงซินเดอเรลล่าชัดๆและลูกชายก็คือพี่ชายของพี่ตะวันนี่แหละคือตัวปัญหาที่แท้จริงและตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะแม่เลี้ยงคนนี้แหละที่โกหกแม้กระทั่งสามีตัวเองนะสำหรับวันนี้ก่อนที่ซีรีส์เริ่มใช่ไหม เขาบอกว่าซีรีส์ EP นี้ยาวไม่ถึง1 ชั่วโมงนะแล้วใครๆที่จะมาพูดในแนวเนกาทีฟลบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยลืมเรื่องบนเตียงไปก่อนเลยเบสซีนลืมไปก่อนเลย enjoy กับเรื่องราวเหอะนะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องราวเพียงเธออ่ะบทนะแข็งแกร่งกว่าใจซ่อนรักนะคุณพี่เขาดูด้วยมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านะแล้วก็ในเรื่องของการเคารพเรื่องเวลาที่ออกฉายด้วยออนแอร์แล้วเราก็ต้องคำนึงถึงวัฒนธรรมไทยด้วยและจำไว้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ออนแอร์ในช่วงพรามไทม์ซึ่งเป็นเวลาที่ดีที่สุดและทางช่องทางทีมงานก็ทำอย่างดีที่สุดแล้วและการที่ถ่ายซีรีส์ยืดขยายไปจนถึงมี14 EP ด้วยกันถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญแล้วนะคะในส่วนของบทละครทำดีที่สุดแล้วคือทั้งทีมงานทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเพื่อให้สอดคล้องกับทุกบริบทโอเคป่ะแต่ผู้ชมจอยกับการเดินทางร่วมรับชมไปพร้อมๆกันดีกว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้คือทำมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจความหมายของความรักอันบริสุทธิ์มนะพี่เขาขอตำหนิอยู่เรื่องเดียวที่พี่เขาขอคอมเพลนเรื่องอื่นไม่คอมเพลนเลยคอมเพลนอยู่เรื่องเดียวเพราะว่าพี่เขาคงรู้แหละคนคอมเพลนเพียงเธอเยอะแยะมากมายแต่แปะไก่แต่พี่เขาไม่เคยคอมเพลนเลยนะเขาขอคอมเพลนอยู่เรื่องเดียวทำไมถึงน้อยกว่าชั่วโมงหนึ่งละจ๊ะนะอันนี้บอก
เดี๋ยวจะมาเขาบอกว่าแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้จะลงเอยกันยังไงสุดท้ายคุณพี่เชื่อว่าเดี๋ยวพี่ตะวันก็กลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้ไอล่าอีกแหละแต่จะจบยังไงไปยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปนั่นโปรยโฆษณาให้อีกนะมาดูคือพี่เขาบอกว่าเอาจริงๆนะทุกคนต้องเข้าใจก่อนมันไม่จำเป็นว่าต้องมีฉากจูบหรือฉากบนเตียงเพื่อเป็นการพิสูจน์ความรักสิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นคือความผูกพันการเสียสละและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปพอเรื่องมันเริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ใช่เอะอะจูบเอะอะขึ้นเตียงเอะอะจูบอีกขึ้นเตียงอีกแล้วบ่ใช่นะคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์แรกบอกว่าฉันเริ่มจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมพ่อไอล่าถึงขู่ฆ่ายังไงซะมันต้องเป็นฝีมือของพี่ชายตะวันอยู่แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการประมูลเรื่องงานก่อสร้างเอาจริงนะฉันเคยมีเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับไซต์งานก่อสร้างการประมูลงานโปรเจกต์อะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับคนทำงานทางด้านรับเหมาพวกเนี้ยนะคะเขาคุณพี่จัสตินมาตอกย้ำว่าแม่เลี้ยงของตะวันนี่แหละโกหกทุกคนเลยแม้แต่สามีของตัวเองแล้วยังทำให้เพื่อนสนิทสองคนต้องแยกทางกันเดินนะคะอีกคอมเมนต์เข้ามาแล้วพี่ชายตะวันก็ไปสัญญากับพ่อเอาไว้แล้วด้วยว่าจะต้องชนะการประมูลบางทีนี่แหละจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ธนาตกเป็นเป้าเพราะเขาเองก็ประมูลโครงการนั้นเหมือนกันนะเริ่มจะจอยแล้วค่ะเริ่มจะม่วนจอยแล้วนะอินเตอร์แฟนนะฉันเห็นด้วยเลยค่ะเดาว่าแม่เลี้ยงนี่แหละคือตัวการที่แท้จริงทำให้เกิดการทรยศระหว่างพ่อยังไงฉันก็ชอบ EP 8นะคะนะฉันบอกต้องเป็นฝีมือแม่เลี้ยงนั่นแหละเพราะพี่ชายดูแล้วไม่เอาไหนต้องเป็นฝีมือแม่แน่ๆเอก็ว่างั้นค่ะเหรอดูกันไปถัดมาฉันรักเธอนะจัสตินคอยซัพพอร์ตหลิงออมด้วยคำพูดดีๆเสมอเลยอ่ะฉันไม่เคยได้ยินคำวิจารณ์เชิงลบจากปากเธอเลยนะคือไม่เคยตำหนิอะไรเลยตำหนิอยู่เรื่องเดียวนะซีรีส์ออนไม่ถึง1 ชั่วโมงตำหนิอยู่เรื่องเดียวคุณพี่จัสตินเข้ามาบอกว่าถ้าฉันเป็นผู้กำกับใครจะวิจารณ์เรื่องการกำกับก็ต้องเป็นคนแบบฉันนี่แหละที่อยู่ในวงการเดียวกันนะถ้ามัวแต่สนใจแต่เรื่องราวความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆฉันขอไม่ดูเรื่องนี้หรอกคือถ้าจะมาตำหนิหาจ้องจับผิดก็ไม่ต้องดูนะเพราะจริงๆอะเรื่องนี้เขาทำมาเพื่อให้เห็นถึงความงดงามของความรักสะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆมากมายที่มันมีอยู่ในทุกบ้านทุกสังคมทำไมจะต้องมาเสียเวลาพูดถึงการตัดต่อผิดตัดต่อไม่ดีมุมกล้องไม่สวยทำไมไม่ยอมนอนด้วยกันนู่นนี่นั่นตาแปะไก่ถ้าเอาแต่มัวตำหนิไม่ต้องดูไปดูเรื่องอื่นนะเข้ามาดูเพราะความม่วนจอยโอเคนะคะเขาบอกว่าอันนั้นอะให้ดูถึงเรื่องราวความรักที่ทางทีมงานต้องการจะสื่อออกมาเป็นความรักของน้องไอล่ากับพี่ตะวันที่มันบริสุทธิ์มากๆเราพุ่งประเด็นไปที่ตรงนั้นที่ทางทีมงานเขาอยากจะสื่อออกมาดีกว่ามานั่งจ้องจับผิดไหมเธอมัวแต่นั่งจ้องจับผิดแล้วเธอจะสนุกไหมก็ฉันรักหลิงออมฉันก็ต้องดูสิพอดูไปดูมามันขัดหูขัดตาขัดใจอ่ะฉันก็เลยต้องพูดนั่นก็แล้วแต่เธอแต่ถ้าฉันเป็นเธอฉันไม่ดูฉันไปดูเรื่องอื่นก็เรื่องอื่นไม่มีหลิงออมนี่งั้นก็ดูไปนะคุณพี่จัสตินกำลังจะสื่อสารประมาณนี้ไหนนะคะเขาบอกคุณพี่จัสตินบอกว่าชอบเรื่องนี้มากเลยนะจริงอยู่ฉันสังเกตเห็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั่นเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นพวกทรงผมข้อตำหนิติเตียนที่พวกเธอบอกอะรายละเอียดดีเทลอื่นๆเยอะแยะนะแน่นอนฉันเองก็เห็นทุกอย่างเหมือนพวกเธอแหละแต่ทำไมเราต้องไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่สำคัญด้วยพูดดีนะทำไมเราต้องไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สำคัญด้วยในเมื่อจุดสนใจที่แท้จริงมันควรอยู่ที่จุดประสงค์ก็คือเขาต้องการจะบอกอะไรเรานะเคมีของตัวละครเรื่องราวความขัดแย้งความรักที่มันอยู่เบื้องหลังทั้งหมดล่ะ
เรื่องบทอะคงไม่มีใครตัดสินได้นอกจากคนเขียนบทหรือคนที่อ่านมาเยอะเยอะเยอะจริงๆแล้วบางทีอะบทมันอาจจะซึ้งหรือเข้มข้นกว่านี้หน่อยแต่โดยรวมแล้วบทมันก็ตรงประเด็นดีทำได้ดีนะฉันชอบและอย่างที่บอกไปมันทำให้ฉันนึกถึงหนังสือ3เล่มที่ฉันอ่านมาก่อนหน้าก็คือเรื่องแอนนาคาเรนินาโรมิโอจูเลียตและอ่านว่าอะไรอ่ะขออ่านก่อนไม่เคยเจออ่ะเดี๋ยวนะเรื่องนี้เพิ่งเห็นคุณพี่เขาพูดครั้งแรกนะแล้วมันก็แบบไหนเดี๋ยวขออ่านก่อนนะไม่อยากปล่อยไก่กระตากกระตากเอาเปลี่ยนภาษาก่อนเธอแป๊บหนึ่งนะพี่เขาเป็นนักอ่านตัวยงเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนะ Wolfring Rosling Rosling Hive นะคะเป็นเรื่องราวความรักคลาสสิก3เรื่องที่ซาบซึ้งกินใจคุณพี่เขามากและเจ้มจนเหมือนเพียงเธอเลยแต่เพราะเหตุการณ์ที่นี่ดำเนินไปรวดเร็วเขาบอกว่าเพียงเธอดำเนินเรื่องไปเร็วมากบางทีบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดก็มีแต่คนรุ่นเราเท่านั้นแหละที่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวคนรุ่นเราแต่คุณพี่เขาเพิ่ง32เองนะทำไมรู้อ่ะเดี๋ยวพี่เขาบอกมาดูถัดไปแฟใครเคยอ่าน3เรื่องที่คุณพี่เขาอ่านบ้างคะจริงเลยโทฉันไม่ได้มองอะไรแง่ลบเลยนะเรื่อง Only You อ่ะเพียงเธอมันสวยงามในแบบฉบับของมันเองและเรายังเหลืออีก6 EP เรื่องราวพลิกผันครั้งใหญ่กำลังจะมาแล้วเธอตื่นเต้นอืมนะคะคุณพี่จัสตินบอก100%ตื่นเต้นมากๆว่าจะเป็นพายุอะไรหนอที่กำลังจะพัดเข้ามาอืม อ่านอ่านที่เธอเขียนอ่านที่จัสตินเขียนตอนนี้ก็รู้สึกว่าอากาศรอบตัวบริสุทธิ์ขึ้นเพราะก่อนหน้านั้นมีแต่เรื่องราวเนกาทีฟลบๆรอบตัวไปหมดเลยอะขอบคุณนะคนวิจารณ์ในแง่ไม่ค่อยดีเยอะเนาะใช่ไหมเขาบอกพออ่านข้อความคุณจัสตินก็แบบโล่งมาหน่อยนะคะอีกคนหนึ่งก็มาบอกฉันเห็นด้วยกับฉากบนเตียงนะจงพอใจกับฉากนี้แล้วเธอ จงพอใจกับฉากบนเตียงแล้วเถอะนะเอาจริงฉันชอบทุกส่วนของเรื่องราวที่ทีมงานถ่ายทอดออกมานะอืมนะคะจริงนะเธอคุณพี่จัสจะบอกจริงนะเธอเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่มันมีอยู่ในทุกบ้านทุกสังคมให้มันได้เห็นชัดเจนขึ้นอืมไหนเห็นด้วยกับจัสตินนะว่าทำไมอีพีนี้มันสั้นมากฉันดูยังไม่พอเลยจบแล้วนะคะเออไหนเดี๋ยวดูนะ เอาจริงๆนะเรื่อง Only You มันเกี่ยวกับเรื่องของการรักแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันมันไม่ใช่แค่จะต้องไปแบบเนาะจับจ้องเอาดูแต่ฉากจูบฉากรักเท่านั้นมันอาจเป็นเหตุผลนะว่าทำไมคนดูบางคนไม่พอใจกับผลลัพธ์ของ EP นี้บางทีอาจเป็นเพราะว่าพวกเขายังติดใจบทรักใน EP ที่7เดี๋ยว นะบอกจริงเธอเรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ความรักเท่านั้นนะมันยังเป็นเรื่องที่ต้องรอไขกระจ่างแบบมีปมอะไรให้เราต้องรอคลายอยู่ด้วยอะมันเป็นปัญหาของทุกบ้านและทุกสังคมอืมนะหลายๆคนบอกว่าเกลียดทั้งแม่ร้ายแล้วก็พี่ชายพี่ตะวันเนาะก็คือคุณมายุรินเนาะคุณกิ๊กมายุรินเกลียดเล่นได้ดีมากนะไหนดูซิ คือหลายคนอ่ะเขาก็อยากมาอ่านของคนไทยแหละแต่เขาบอกเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกก็เลยต้องมาสิงอยู่ที่เพจของคุณจัสตินนะคะก็จะเป็นแหล่งรวมพลคนที่เขียนภาษาอังกฤษคุยกันเรื่องหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพียงเธอนะเห็นไหมอีกคนหนึ่งเข้ามาค่ะเห็นไหมทำไมฉันบอกว่าฉันหมดความอดทนแล้วก็ทุกตอนทุกอีพีมีแต่คนบ่นแต่เรื่องแบบทำไมไม่จูบไม่มีเซ็กดูดดื่มเรื่องนี้มาลองคิดดูนะไอ้พวกที่คอยบ่นน่ะมันเคยสัมผัสความรักในรูปแบบที่ลึกซึ้งจริงๆบ้างไหมหรือเอาแต่คิดว่าเซ็กเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักหรือเปล่าถ้าเธอคิดอย่างนั้นจริงๆนะต้องลองใช้ชีวิตให้นานขึ้นอีกหน่อยคือต้องโตกว่าเนี้ยเขากำลังจะบอกว่าไอ้พวกที่จะเอาแต่ฉากจูบฉากเลิฟซีนยังเด็กยังไม่แบบยังไม่ได้มองในมุมมองความรักที่แท้จริงมันมีอะไรที่นอกเหนือจากเซ็กเยอะแยะมากมายไปโตก่อนนะลูกประมาณนี้
นะคะใครก็ตามที่ชื่นชอบผลงานของหลิงออมก็ควรซัพพอร์ตให้มากขึ้นสองคนนี้เป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมลืมเรื่องมุมกล้องหรือการตัดต่อไปได้เลยหันมาใส่ใจกับอารมณ์ที่ถ่ายทอดออกมาใส่ใจในประเด็นที่กองหรือทีมงานเขากำลังจะสื่อดีกว่า นะคือแบบนะคนรักมันก็รักอะนะแต่บางคนก็อย่าไปว่าคนเลยเขาก็ติเพื่อก่อเนอะว่าจะมาทำงานอย่างนี้ไม่ได้นะคือเขาคาดหวังไว้เยอะนะแหม่ก็จะให้เขาออกเร็วๆหลิงออมก็ไม่ค่อยมีเวลานะอัดถ่ายทำเดือนเดียวเนี่ยมาอัดเดือนเมษาเยอะเลยอะเอจำได้เดือนสงกรานต์อะอัดถ่ายจนปิดกล้องเอยังโหจะไม่เร็วจังอะไรอย่างเงี้ยนะก็นั่นแหละเวลามันไม่มีแล้วก็ได้อย่างนี้แหละนะจ๊ะฉันเกลียดเขาบอกว่าเขาเกลียดคุณกิ๊กมายุรินกับพี่ชายตะวันมากเลยอ่ะเขาบอกแสดงเก่งจังเลยอ่ะเก่งจนอยากจะมาตามล่านะหมายหัวที่ประเทศไทยเลยระวังไว้นะคะคุณกิ๊กกับเองจำชื่อไม่ได้อ่ะที่เล่นเป็นพี่ชายพี่หลิงอ่ะเล่นดีๆคุณเกิดเลยนะถ้าเขามาเมืองไทยเขาคงตามหาทุเรียนก่อนแล้วเอาเปลือกทุเรียนเตรียมเลยนะหนีให้ทันนะคะไปทำลายพี่ตะวันเขาจริงจังมากนะเขาเป็นลูกรักของอินเตอร์แฟนนะพี่หลิงเนี่ยไปโขกสับอย่างนั้นนี่คือแบบเขาจะตามล่าหมายหัวมาที่ไทยแล้วนะเออนะเออเขาจริงจังนะไหนเขาบอกว่าแต่ละคนคือแบบโอ้ทำไมอีพีนี้สั้นจังบ่นไม่สบอารมณ์คือรอมาทั้งอาทิตย์แล้วทำไมแบบชั่วโมงหนึ่งอะไรไม่ถึงดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันรอมาทั้งอาทิตย์ไงเรื่องของเรื่องใช่ไหมเอาจริงๆนะคุณพี่จัสตินเขียนต่อค่ะเอาจริงๆนะฉากเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยเราก็ทำให้เห็นถึงเรื่องราวของแม่พี่ตะวันมากขึ้นแล้วก็ยังเผยให้เห็นความห่วงใยที่มีต่อพี่ตะวันอย่างลึกซึ้งด้วยพอบอดี้การ์ดจับตัวไอล่ามาทำร้ายพี่ตะวันแทบทนไม่ได้เลยต่อให้บอดี้การ์ดคนนั้นมาจากทีมเดียวกันก็ตามใครก็ตามที่ทำร้ายไอล่าจะต้องถูกชดใช้เรายังเห็นว่าแม้แต่พ่อของไอล่ายังต้องทนทุกข์ทรมานแต่ไอล่าและตะวันก็ยังคงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมาอยู่ด้วยกันนั่นคือความหมายที่แท้จริงของ EP นี้ผู้ชมต้องเข้าใจก่อนคนดูต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่จำเป็นต้องมีฉากจูบหรือฉากบนเตียงเพื่อเป็นการพิสูจน์ความรักสิ่งสำคัญคือความผูกพันการเสียสละและให้คาดเดาในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเพราะเรื่องปมมันยิ่งขมวดขึ้นเรื่อยๆมือนะไหนดูซิเขาบอกว่าคือคุณพี่จัสตินเขาชอบประโยคตอนที่พี่ตะวันเล่าเรื่องว่าตัวเองเป็นลูกสาวของเมียน้อยแล้วก็ประมาณว่าไม่มั่นใจตัวเองว่าจะดีพอที่จะให้น้องไอล่าคือไม่มั่นใจว่าจะดีพอคู่ควรพอที่จะมาเป็นคู่ของไอล่าคุณพี่เขาชอบไดอะล็อกตอนนั้นของพี่ตะวันกับน้องไอล่านะคะอืม เขาบอกว่าคุณพี่บอกว่าทำไมถึงทัชใจตรงไดอะล็อกนี้เขาบอกว่ามันไม่มีไดอะล็อกไหนแล้วที่มันจะสามารถบรรยายความเจ็บปวดและความหนักอึ้งของพี่ตะวันได้ไปมากกว่านี้แล้วนะทั้งสองคนถูกกำหนดให้ต้องทนทุกข์ทรมานและเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวร้ายจะพยายามทำอะไรแกล้งอะไรต่อไปด้วยทุกคนจำไว้เลยนะ ไม่มีฉากรักหรือจูบใดที่จะลึกซึ้งไปกว่าบทสนทนาแบบนี้นะที่น้องไอล่าบอกว่าต้องการให้โลกได้รู้ว่าพี่เป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ตะวันก็บอกฉันดีพอให้เธออวดเหรอฉันเป็นลูกสาวเมียน้อยนะจำไดอะล็อกไม่แม่นนะแต่ประมาณนี้แหละแม่พี่เป็นภรรยาคนที่สองของพ่อพอพี่เกิดได้ไม่นานแม่ก็ป่วยและเสียชีวิตคือพี่เขาชอบไดอะล็อกตอนนี้บอกมันเศร้ามันซึ้งมันทำให้รู้ว่าพี่ตะวันต้องผ่านอะไรมาเจ็บปวดมาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าไม่มีฉากไหนไม่มีฉากจูบหรือเบสซินอันไหนจะแบบแสดงความรักของทั้งคู่ได้ลึกซึ้งไปกว่านี้แล้วคุณอย่าหาว่าพี่จัสตินคัฟเวอร์เลยนะเอมาคิดนะคิดไปคิดมาก็จริงนะ
คือการที่เราสามารถเล่าเรื่องอันนี้คือเรื่องราวความลับสุดๆในชีวิตให้ใครสักคนหนึ่งฟังได้ขนาดเนี้ยแสดงว่าคุณต้องไว้ใจเชื่อใจและรักเขามากแค่ไหนคุณถึงกล้าเปิดใจเล่าเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของตัวคุณเองมันเป็นถือเป็นจุดอ่อนเหรอใช่มันเป็นบาดแผลของตัวเองอะเป็นคุณลองคิดดูสิบาดแผลของคุณอะที่สุดเลยนะคุณกล้าเล่าให้ใครสักคนฟังปะทุกคนมีบาดแผลหมดแหละว่าจะมากจะน้อยมีหมดแหละเอาบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดสุดลึกในจิตใจคุณอะคุณจะเล่าให้ใครฟังสักคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจเชื่อใจและรักไม่รักที่สุดก็ต้องรักอันดับต้นๆน่ะแต่ส่วนมากก็เป็นรักอันดับต้นนั่นแหละเบอร์แรกอะแหละคุณถึงกล้าเล่าจุดที่คุณเจ็บที่สุดเป็นแผลชะกันที่สุดให้ใครคนนั้นฟังอะเพราะฉะนั้นคุณพี่จัสตินพูดไม่ได้เวอร์เลยค่ะว่าไดอะล็อกเนี้ยมันยังแสดงความรักอันลึกซึ้งได้มากกว่าฉากจูบหรือฉากรักซะอีกนะจริงอันนี้เห็นด้วยต้องวิเคราะห์ลึกๆอะค่ะพี่นายดูแล้วก็รู้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างลึกซึ้งอะพี่นายเป็นศิลปินอะบอกเลยอารมณ์เขาก็ศิลปินเขาเรียนนาฏศิลป์เขารำไทยเขาเรียนนาฏศิลป์หรือเปล่าไม่รู้แต่รำไทยสวยซะอย่างนั้นน่ะใช่ไหมแล้วทำงานอะไรออกมาผู้กำกับอะคุณเขาก็ศิลปินคนหนึ่งดีๆนี่เองแหละนะเพราะฉะนั้นอารมณ์ศิลปินเขาจะละเมียดอะนะหลายคนสงสารพี่ตะวันในบทนี้มากนะคอมเมนต์แรกบอกว่าพี่ตะวันไม่ควรต้องอายกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้คำพูดนี้ดีใช่อะไรที่เราควบคุมไม่ได้มันเกิดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่เรามันไม่ได้เกิดจากการกระทำเราก็ไม่ควรไปอายแต่สุดท้ายแล้วเราก็อดอายไม่ได้อะถ้ามันเป็นเราอะใช่ไหมนั่นก็พ่อเรานี่ก็แม่เรามันก็เนาะแต่เขาก็พูดก็ถูกอะพี่ตะวันไม่ควรอายกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกับพวกเราทุกคนรวมทั้งหลิงออมด้วยเราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ถูกต้องครับเขียนดีนะคะคนไทยแน่เลยน่าจะเป็นคนไทยใช่ไหมคิดว่านะขออภัยนะถ้าไปอ่านถูกคอมเมนต์ของคนไทยด้วยกันเนี่ยก็น่าจะเข้าไปรวมเป็นคอมมูของพี่จัสตินแล้วล่ะพี่จัสตินเขียนอะไรดีมุมมองดีคนไทยเข้าไปเยอะๆนะไปรับรู้มันแบบมันอินเตอร์นะอืม คุณพี่บอกใช่แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องนี้แสดงให้เราเห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ที่การยอมรับยืนหยัดอย่างมั่นคงในสิ่งที่เราควบคุมได้นั่นแหละคือการทรงพลังที่สุดเต็มร้อยนะคะอีกคนหนึ่งเข้ามาบอกเธอรู้ป่ะฉันรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่อ่ะเขารู้สึกแปลกๆเวลาดูซีรีส์เรื่องเนี้ยแต่คนรุ่นเก่าอย่างฉันรู้สึกมันธรรมชาติอ่ะ ฉันเดานะวงเล็บบางทีฉันอาจจะคิดผิดก็ได้บทสนทนาบทสนทนาในซีรีส์นี้มันดูตลกหน่อยอะคือบทสนทนามันโบราณไปเหรอคะหรือไงคะเขาบอกคนรุ่นเก่าอาจจะดูแล้วไม่ขัดแต่คนรุ่นใหม่ดูแล้วแบบเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมไปเทียบกับอาจจะไปเทียบเคยไปดูของช่องขออนุญาตช่องวันช่องอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาจะคนรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะ นะพอมาเจอของอันนี้มันดูเอาไปหน่อยป่ะคนรุ่นใหม่มันเลยดูแล้วแบบมันไม่เรียวอ่ะมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะมันไม่เรียวมันไม่เหมือนคนชีวิตจริงคุยกันอะไรอย่างงี้ป่ะนะไหนค่อยๆดูไปนะคนเขียนเยอะมากแบบเกี่ยวกับ EP8เนี้ยไหนค่อยๆดูอันนี้บอกว่า เอ่อเขาบอกมันคือเรื่องราวต้นฉบับที่สร้างขึ้นมาเราไม่สามารถไปเปรียบเทียบอ๋อคือเรื่องเพียงเธอมันเขียนขึ้นมาใหม่ไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับใจซ่อนรักที่มันดัดแปลงมาจากนวนิยายอะไรอย่างเงี้ยได้มันคนละแบบกันนะเนื้อเรื่องก็เลยต่างกันอย่าลืมสิ่งที่พี่นายพูดไว้สิ Only You อะเหมือนกับหลิงออมในชีวิตจริงนั่นคือเหตุผลที่เราต้องมีบอดี้การ์ดคอยปกป้องนั่นคือเหตุผลที่ต้องมีพี่ตะวันคอยปกป้องไอราคนที่เธอรักนะคะเขาบอกว่าใช่เลยคนเราต่างก็มีความคิดเห็นต่างกันน่ะแต่ก่อนที่เราจะเอาแต่บ่นน่ะลองคิดก้อนเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงหวังว่าคนที่บ่นจะเข้าใจนะตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ก็คือฉันเห็นถึงความพยายามของหลิงออมแล้วก็ทีมงานด้วยอืมจริงเธอ
นะตอนเนี้ยมันยิ่งจะเข้าจุดพีคของเรื่องแล้วด้วยนะแล้วฉันก็ดีใจที่ทีมงานน่ะเลือกที่จะเน้นย้ำตรงสตอรี่มากกว่าแบบตะบี้ตะบันเอาแต่บทลักมาขายอะใช่ไหมจริงเลยเธอเพราะจากที่ฉันพูดไปแหละฉันชอบเรื่องเพียงเธอนะถ้าเธอเข้าใจแล้วดูแล้วแบบเธอซึ้งอะแบบเธอถ้าเธอเข้าใจเธอจะซึ้งเรื่องเนี้ยฉันว่ามันสมเหตุสมผลเลยนะและทีมงานก็แบบ พยายามใส่จุดที่แสดงถึงความรักของคนทั้งคู่ได้ดีอะทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของเรื่องแล้วก็เรื่องราวต่างๆได้ดีมากเลยมคือเขาไม่ได้จะมาขายเฟกขายบทเลิฟซีนอะไรอย่างนั้นไงพอเขามีเพราะฉะนั้นบางคนที่จะคอยมาดูหลิงออมตะบี้ตะบันกันก็เลยอาจจะแบบตะกิดตะขวงใจทำไมอะไรแค่นี้จูบเหมือนเด็กอนุบาลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้ดั่งใจประมาณนั้น แต่คือเขาไม่ได้จะมาขายบทนั้นไงหลิงออมเขาไม่ได้จะมาขายบทเลิฟซีนนะแน่ใจเหรอถ้าขายเหรอตั้งแต่ EP 1ยัน EP 14ตะบี้ตะบันเลยค่ะคุณนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหอมนะอืมไหนเธอ EP นี้ฉันสงสารพี่ตะวันมากเลยอะดูเหมือนพี่ตะวันต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นๆเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนที่เธอรักถึงแม้กระทั่งแบบเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นก็ได้เลยอะ แต่ไอล่าไม่เหมือนกับคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตพี่ตะวันอะเพราะว่าไอล่ารักพี่ตะวันอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆตั้งแต่แรกอืมนะคือหลายคนเขาก็เอาจริงๆคนที่ไม่บ่นก็เยอะเพียงแต่เขาไม่พูดหรือเปล่าเขาไม่พิมพ์คนบ่นที่เราเห็นเยอะๆเนี่ยบ่นเรื่องเพียงเธอเนี่ยบ่นเยอะๆเนี่ยแต่คนไม่บ่นเยอะกว่าป่ะคือเขาไม่ได้ติดอะไรเขาก็ไม่พิมพ์เดี๋ยวนี้พลังเงียบก็เยอะนะคุณ เขาเข้ามาส่องเข้ามาดูเข้ามาชมนะเขารู้สึกอะไรเขาไม่เขียนเขาขี้เกียจพิมพ์ก็เยอะนะแต่เขารู้หมดอะเขารู้สึกยังไงเขาชอบดูไม่ชอบดูอะไรเขามีหมดแหละนะเพียงแต่เขาไม่พิมพ์ขี้เกียจพิมพ์เป็นพลังเงียบเยอะนะแต่พวกที่บ่นๆเราเห็นว่าเยอะบางทีพอมาเทียบกับคนที่แบบชอบก็อาจจะยังน้อยกว่าอยู่ดีก็ได้เพียงแต่เขาไม่พิมพ์คนที่ชอบดูอะคิดนะอันนี้คิดนะอืม โหแบ็กกราวด์พี่ตะวันเขียนได้ดีมากเลยอะจึ้งมากเขาบอกเขาจึ้งอืมจริงเธอก่อนจะตัดสินอะไรก็ตามอะคนดูจำเป็นต้องเข้าใจแบ็กกราวด์ของแต่ละตัวละครก่อนว่าเขาเป็นมายังไงตอนนี้ก็ได้เผยให้เห็นถึงปัญหาที่ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วว่าแบบเขาเคยเจอเรื่องราวในอดีตเป็นยังไงและฉันก็ดีใจนะที่ทีมงานเลือกที่จะเน้นย้ำในเรื่องตรงเนี้ยอืม โอ้โฮฉากแม่เลี้ยงทำฉันเสียใจมากเลยอะมันเศร้าเลยนะที่พ่อไม่ปกป้องอะแต่หวังว่ามันคงจะพ่อพ่อพ่อคงจะมาช่วยนะคงจะมาช่วยในครั้งนี้อะเพื่อให้พี่ตะวันกับไอล่าได้ลงเอยกันอย่างมีความสุขนะเออนะคะอืมอันนี้บอกมันมีอะไรผิดปกติแต่ทีมงานช่อง3เปล่าเนี่ยรู้สึกจะตัดฉากดีๆออกไปเยอะมากเลยนะ ฉันรู้สึกเหมือนเขารีบๆอะอืมแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณพรสวรรค์ของลิงออมที่แบบก็ยังเอาอยู่อะคือเอาอยู่อะนะคุณพี่จัสตินบอกฉากที่เธอเรียกว่าดีนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับทีวีในช่วงพรามไทม์ก็ได้ฉากดีๆก็คืออย่างนั้นน่ะเนาะฉากอย่างว่าใช่เปล่าแล้วเราทุกคนก็ควรเคารพวัฒนธรรมและกฎเกณฑ์ของประเทศไทยด้วยนะ ต้องขอบคุณหลิงออมและทีมงาน นี่เป็น GL แรกบนทีวีในยุคนี้ จงเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวและลองเพลิดเพลินไปกับเบื้องหลังยังจะดีกว่าอืมไม่นะเธอฉากดีๆที่ว่าฉันไม่ได้หมายถึงฉากรักนะฉันหมายถึงฉากอื่นด้วยคืออย่าไปเหมาว่าเขาหมายถึงฉากรักนะคุณพี่จัสตินเลยบอกว่าอ้อถ้าอย่างนั้นเราก็ยังต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของจังหวะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆรอบตัวด้วย ฉันเชื่อว่าบางฉากอะจะจบลงเป็นโมเมนต์พิเศษแบบ Only You นอกจอคืออาจจะมีเบื้องไอ้ฉากดีๆที่คุณว่าที่ถูกตัดออกไปอะมันอาจจะเอามาฉายนอกจอแบบว่าไม่ได้อยู่ในเรื่องซีรีส์เต็มๆอาจจะมาตอนหลังก็ได้เพื่อให้ผู้ชมได้เพลิดเพลินอย่างเต็มที่เรื่องเนี้ยดำเนินเรื่องเร็วและใช่ทางทีมงานเลยต้องตัดฉากออกไปเยอะมาก
ในฐานะผู้กำกับฉันบอกได้เลยว่าบางครั้งมันก็เวิร์กบางครั้งมันก็ไม่เวิร์กบางครั้งควรจะเขียนบทหลังจาก2 เดือนหรือหลังจาก1 สัปดาห์เพื่อให้ผู้ชมรู้ว่าไม่ใช่ในวันถัดไปเออนะ ไหนดูซิอ๋อคุณพี่จัสตินหมายความอย่างนี้บางครั้งควรจะต้องเขียนบทให้ชัดเจนว่าหลังจากนั้น2 เดือนหรือหลังจากนั้น1 สัปดาห์เพื่อให้ผู้ชมรู้ว่ามันไม่ใช่วันถัดไป คืองงกันใช่ป่ะผมว่าอะไรมันจะดำเนินเรื่องเร็วโอ๊ยถ้าไปดูหนังฮ่องกงจะไม่ยิ่งเร็วกว่านี้เหรอคะนะแต่คุณพี่จัสตินบอกว่าใดๆทำไมต้องไปโฟกัสแค่ตรงนั้นแทนที่จะโฟกัสตรงเนื้อเรื่องจริงๆล่ะเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะมันลึกซึ้งนะฉันไม่สนใจความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของการกำกับหรอกนี่มันไม่ใช่ฮอลลีวูดนะที่จะเอามาเปรียบเทียบสิ่งสำคัญคือความหมายแก่นสารและแก่นแท้ของมัน นะแต่อะไรแต่อะไรที่ว่าผิดพลาดก็นะเขาติมาแล้วก็คอยแก้ไขไปแล้วกันเนาะยังไงเราก็ยังต้องพยายามไปให้มันเป็นมาตรฐานระดับสากลอ่ะแต่เอก็เข้าใจเวลามันจำกัดอะนะอืมแต่ก็ต้องรู้ว่าคนอ่ะติดตามรอดูหลิงออมเยอะมากไงเขาก็เลยแบบเออนะก็เลยแบบดีเทลอินดีเทลหมดเลยนะคะดูอย่างละเอียด แล้วแต่ละคนอ่ะเขาดูแล้วดูอีกดูซ้ำดูเล่าเขาไม่ได้ดูผ่านๆจบๆไปอยากรู้เนื้อเรื่องอะเรื่องนี้เป็นอะไรถ้าเรื่องไหนที่มีหลิงออมนะการันตีดูซ้ำแต่ละ EP อะอย่างต่ำ2 รอบอย่างมากพวกคุณบอกเลยค่ะอย่างมากคุณดูกันกี่รอบเขาดูแล้วดูอีกดูวนดูไปดูมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะยิ่งเห็นไงเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยจากตอนแรกดูผ่านๆไม่ทันสังเกตพอมาดูรอบ2 รอบ3เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอืมนะ ฉันเขาบอกว่าคนนี้บอกตอนที่ฉันดูนะฉันตะโกนใส่แล็ปท็อปของฉันให้พี่ตะวันตบกันเลยนะตบแม่เลี้ยงเลยตะโกนใส่แล็ปท็อปเว้ยดูเขาอินขนาดไหนนะคุณพี่จัสตินบอกฉันก็เหมือนกันแบบเอาตบเลยตบแม่เลี้ยงเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับเราไม่นิยมความรุนแรงครับนะเขาบอกว่าคนนี้บอกว่าฉันชอบนะมิติการพูดคุยแบบเปิดอกก็คือที่พี่ตะวันสารภาพว่าตัวเองเป็นลูกเมียน้อยอะไดอะล็อกนั้นนะเขาบอกฉันชอบนะการพูดคุยแบบเปิดอกอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าฉันโตมากับซีรีส์เกาหลีอะฉากแบบนี้อะแม้แต่ความกลัวของตะวันเขาบอกว่าคือมันแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ตะวันกลัวที่สุดมันเป็นจุดมันเป็นจุดอ่อนแอที่สุดของตะวันแล้วเขาเล่าให้ไอล่าฟังอะ มันทำให้ฉันอินง่ายๆมากเลยใช่คือต้องมองให้ลึกซึ้งอะแบบเขาพี่ตะวันลองกล้าเล่าว่าตัวเองเป็นลูกเมียน้อยซึ่งเป็นจุดเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของพี่ตะวันเอคิดนะเป็นลูกเมียน้อยเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่สุดของในชีวิตพี่ตะวันแล้วพี่ตะวันกล้าเล่าให้พี่ไอล่าเอ้ยกล้าเล่าให้น้องไอล่าฟังแสดงว่าแบบเออคนเนี้ยเขาไว้ใจคนเนี้ยรักคนเนี้ยเขาเข้าใจป่ะมันเป็นการแสดงความรักโดยไม่มีคำว่ารักพูดอย่างเงี้ยนะกล้าเปิดเผยอะอืม ใช่มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากเลยอะฉันชอบนะที่ตัวละครมักจะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับประเด็นสำคัญๆเหล่านี้อยู่เสมออะฉันชอบนะที่มีมุมมองอย่างงี้อะที่มองแตกต่างออกไปไม่ใช่ว่ามามองแต่จูบไม่จูบทำไมจูบเหมือนเด็กอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะนานๆทีจะมีคนเอาประเด็นนี้มาแบบมาพูดว่าแบบนะใช่ๆฉันก็รักบทนี้ฉันรักตอนนี้มากเลยอะ มันเป็นความหมายที่แท้จริงของคนรักแล้วก็คนที่เป็น soulmate กันอืมคือไม่รักไม่เปิดใจให้กันหรอกแสดงว่าต้องบางคนแต่งงานกันนะนอนเตียงเดียวกันน่ะยังไม่กล้าเปิดเผยบาดแผลที่สุดในชีวิตให้คนที่นอนด้วยกันรู้เลยถูกไหมถามคนที่มีคนที่นอนอยู่ด้วยกันสิเอาอีนี่ไปอีนี่ขึ้นอีนี่แล้วขอประทานอภัยค่ะนี่เขาไปเสี้ยมเขาอีกนะเขาก็นอนกันอยู่ดีๆไปเสี้ยมเขาอีกไหมก็แชร์ให้ฟังนะเออถามใจดูการจะลองเปิดใจอย่างนี้ได้แสดงว่าคุณต้องแบบโซเมทแค่ไหนอ่ะแบบว่าคุณต้องคิดว่าเขาเป็นโซเมทคุณแค่ไหนอ่ะใช่ไหมอืม บอกหวังว่าคนอื่นน่ะจะรู้สึกถึงความลึกซึ้งของเธอได้นะตรงไดอะล็อกเนี้ยอืมคือแทนที่จะมองเรื่องฉากจูบฉากอะไรอ้าว
บทเขาดีๆตรงนี้ไม่มีใครขยี้เลยเว้ยเฮ้ยมันก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมใครจะมาขยี้ล่ะครับใช่ไหมอืมอ๋อความรู้สึกที่ว่าตัวเองดีไม่พอแล้วก็ส่งสติกเกอร์ร้องไห้มาประมาณว่าโคตรเศร้าเลยพี่ตะวันฉันชอบนะ Only You เนี่ยเบาสมองดีเดี๋ยวเขาไม่ได้ว่าอย่าเพิ่งไปว่าเขาโอเคปะเบาสมองดีไม่ดราม่าจนเกินไปแต่ก็มีอะไรให้คิดเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวความรักสถานะทางสังคมความรับผิดชอบหนังเรื่องนี้ดูสมจริงสุดๆนั่นเขาบอกเขาชอบนะแหมเปิดเรื่องมานึกว่าจะว่าเบาสมองดีเดี๋ยว เบาสมองหมายถึงว่าไม่ดราม่าเกินไปเพราะว่าเนาะชีวิตจริงมันก็เครียดแล้วเนอะเอาแบบเบาๆแต่ก็ดูมีสาระอยู่บ้างมีปมอะไรให้คลายอยู่บ้างไม่ใช่แบบเบาหวิวอย่างนั้นใช่ไหมเออเบาหวิวได้คือแบบเนื้อเรื่องไม่ต้องแบบว่าโอ้โหดาร์กไซด์มากแต่มันก็เบาๆอยู่ไม่ได้หนักมากแต่มันก็มีปมอะไรให้มันต้องคลายแต่ก็ไม่หนักมากหนักมากไม่ไหวยุคนี้นะชีวิตจริงก็หนักมากแล้วเอาชีวิตนะเอาอันนี้แบบ ให้มันนิดนึงนะคะทุกประโยคของตะวันไอล่าในซีรีส์ Only You อ่ะหวานเจี๊ยบเธอจ๋าเขาชอบกันนะ EP8 อ่ะมันโรแมนติกในอีกแบบหนึ่งอีกเวย์หนึ่งต่างกับ EP7 อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยเธอฉันชอบบทตอนนี้เหมือนกันตอนที่พี่ตะวันสารภาพอะว่าเป็นลูกเมียน้อยอะมันบีบคั้นหัวใจสุดๆแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งทางอารมณ์และความผูกพันระหว่างตัวละครสองตัวความรักอยู่เหนือทุกสิ่งคนชอบหลายคนนะคะช่องสามคงดีใจบ้างละในที่สุดก็มาฉันจะสื่อประเด็นตรงนี้นี่แหละแม่มีใครขยี้ไหมนะเอาแต่ขยี้บทเลิฟซีนอยู่นั่นไหนดูซิ คุณพี่จัสตินบอกแต่ยังไงก็ตามปกติแล้วฉันจะไม่บอกหรอกนะว่าฉันทายถูกต้องครึ่งเรื่องอะแต่มันฮามากเลยเพราะว่าเหมือนกำลังอ่าน3เรื่องที่ฉันชอบอะแอนนาคาเรนิน่าโรมิโอจูเลียตแล้วก็รูทูลิงไฮส์อีกรอบเลย3เรื่องนี้เป็นนิยายคลาสสิกอมตะและโอลิยูก็ให้ความรู้สึกทรงพลังไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรดักชันรายละเอียด เนื้อเรื่องเจ้มจนสมบูรณ์แบบมากจ้าเออใช่เธอโอลี่ยูอ่ะลึกซึ้งมากกว่าที่เห็นนะขึ้นอยู่กับว่าคนดูมองผ่านเลนไหนและความคาดหวังของคนดูอ่ะจะเป็นตัวกำหนดมุมมองของตัวคนดูเองในฐานะคนที่ชอบอ่านหนังสือแต่ฉันยังไม่ได้อ่านแอนนาคาเรนิน่านะแต่ฉันเห็นด้วยกับที่เธอพูด100%พูดถูกค่ะ คือขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เลนส์ไหนในการดูเรื่อง Only You มันก็จะได้มุมมองต่างกันเนาะแล้วแต่เลนส์แต่ละคนไม่เหมือนกันอืมนะคุณพี่จัสตินบอกอย่าว่าเลยนะเธออย่าร้องไห้นะอันนาคาเรนิน่าเรื่องเนี้ยเป็นนวนิยายคลาสสิกของรัสเซียไม่ได้เกี่ยวกับดิ่งออมแต่เราฟังไว้หน่อยเพื่อประดับความรู้มันจะดูไฮมากเลยเวลาเราไปคุยกับเพื่อนต่างประเทศแล้วบอกเธอรู้เรื่องนี้เปล่าอันนาคาเรนิน่าน่ะโรมิโอจูเลียตมันไอ้นี่ไป มีคนรักหลิงออมในห้องในคอมเมนต์เห็นบอกเคยอ่านเรื่องนี้ใช่ไหมมีบางท่านเคยอ่านไม่เคยอ่านหลายคนว่าเหมือนนะเราก็ไม่ได้มาแนวนวนิยายใช่ป่ะเขาบอกว่าอันนาคาเรนิน่าเนี่ยฟังผ่านๆหูไว้ก็ยังดีอันนาคาเรนิน่าเนี่ยเป็นนวนิยายคลาสสิกของรัสเซียเกี่ยวกับความรักความหลงใหลและสังคมอันนาเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ซึ่งกำลังแสวงหาความรักที่แท้จริงและอิสรภาพ แต่เธอกลับต้องเผชิญกับการตัดสินใจ ความโดดเดี่ยวและความขัดแย้งภายใน ขณะเดียวกันตัวละครอีกตัวหนึ่งก็กำลังดิ้นรนกับศรัทธาครอบครัวและความหมายของชีวิต ประเด็นหลักเลยมันเกี่ยวกับเรื่องของความรักกับหน้าที่ การตัดสินของสังคม ความหลงไหลกับศีลธรรม การค้นหาความสุขและความจริง เป็นเรื่องราวที่สวยงามมาก แต่กลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรม แต่ถ้าเธออ่านเธอจะชอบมัน ไม่ชอบอะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบอะไรที่จบไม่สวย นะคะ โอเค เรื่องนี้หนังสือเล่มนี้จะอยู่ในรายชื่อลิสต์ที่ฉันต้องอ่านนะ ฉันจะพยายามอ่านหนังสือคลาสสิกทุกเล่มนะ ดังนั้นตอนนี้ฉันอยากอ่านเรื่องนี้แล้วล่ะจริงๆ ความรักและหน้าที่ ฉันไม่สัญญานะว่าฉันอ่านแล้วฉันจะไม่ร้องไห้
แต่ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่จ้าแหม่คุณพี่จัสตินมาโปรยมาโฆษณาซะอย่างนี้เนาะไหนดูนะ อันนี้ใครเคยอ่านบ้างคะเรื่องนี้มาแชร์กันได้นะเอวันนั้นเปิดในอากู่คร่าวๆเพราะบอกว่าเหมือนแต่งงานแล้วแต่เป็นชูด้วยป่ะอันนาเนี่ยหรือยังไงสักอย่างไปรักคนมีครอบครัวแล้วอะไรสักอย่างเนี่ยนะคุณพี่จัสตินยังเสริมอีกว่าในใจซ่อนรักอะปัญหามันเป็นเรื่องง่ายปัญหามันง่ายๆสังคมจำเป็นต้องเข้าใจว่าความรักก็คือความรักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ only you อะเขาบอกว่าไม่เอาใหม่แต่ในชีวิตจริงอะ ในชีวิตจริง Only You อะเราจะมีคนแบบตะวันกี่คนกัน คนที่ร้องไห้เงียบๆคนที่ถูกกลั่นแกล้งตลอดเวลา คนที่ถูกสังคมตัดสิน คนที่ถูกสังคมตัดสินเพียงเพราะความแตกต่าง หรือเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาอย่างตะวันเนี่ยในทุกประเทศแม้แต่ในบ้านทุกหลัง เชื่อว่ายังมีคนแบบตะวันอยู่คนหนึ่งที่บอบช้ำจากการถูกกลั่นแกล้งที่โรงเรียนที่บ้านหรือว่าทั้งสองอย่างคนที่รู้สึกว่าไม่มีใครให้ไว้ใจไม่มีใครให้ใส่ใจยกเว้นคนคนเดียวมโอ้พี่เขามองลึกซึ้งเนาะคือถ้าใครเคยโดนอะไรคล้ายๆตะวันมาเขาจะเก็ตอ่ะสำหรับคนที่แบบชีวิตแบบลาเวนเดอร์สดใสก็อาจจะไม่ถึงตรงนั้นแล้วก็เลยบอกหวายไม่เห็นสมจริงเลยแต่คนที่เคยโดนมาจริงๆในชีวิตจริงเขาก็จะเข้าใจเขาจะเก็ตเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะเว้ยแล้วมันเศร้านะเว้ยคนอย่างพี่ตะวันน่ะนะสำหรับตะวันแล้วคนคนนั้นนะที่รักจริงก็คือไอล่าตั้งแต่เด็กไอล่ามีแต่ตะวันและไอล่าก็กล้าที่จะทำตามความฝันเพราะตะวัน ทั้งสองคนเติมเต็มซึ่งกันและกันในแบบที่ลึกซึ้งกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้มาก ความรักไม่ใช่แค่ความโรแมนติก แต่เป็นความรักบริสุทธิ์ เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สร้างขึ้นจากความไว้วางใจ จากการปฏิบัติหน้าที่ จากการเจ็บปวดที่แบ่งปันกันและกัน จากการต่อสู้ในครอบครัวและจากความกล้าที่จะยึดมั่นมันต่อไป อืมลึกซึ้งมาก อืม เธอความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับการให้ผีเสื้อมันมาบินอยู่ในท้องเธอหรืออะไรหรอกนะ มันก็แค่หมายถึงการเสียสละสิ่งที่ทั้งสองคนจะยึดเหนี่ยวเอาไว้ในอนาคต แต่ทั้งคู่ก็ยังเลือกที่จะกอดกันปกป้องกันนั่นคือเหตุผลที่หลิงออมทำอยู่และมี Only You เรื่องนี้นั่นแหละที่เขากำลังจะนำเหนอถูกต้องอืม เขาบอกหวังว่าหลายคนจะเก็ตมากขึ้นนะเพราะตอนนี้ฉันเริ่มเป็นกังวลมากเลยอะประมาณว่ามีคนบ่นเยอะอะเนาะอืมก็เลยบอกเธอมันไม่ใช่แค่แบบจะมาดูเอาหวานนะเว้ยไม่ใช่แค่จะมาเอาผีเสื้อบินอยู่ในท้องนะเว้ยดูปัญหาบ้างปัญหาปมที่มันเกิดขึ้นอันนี้ใครไม่เคยเจอก็คงจะดูว่ามันแบบมีแบบเวอร์เขียนเวอร์บทเวอร์ไม่มีจริงหรอก แต่คนที่เคยเจอในชีวิตจริงเขาก็จะเข้าใจเขาเก็ตไงอืมขอบคุณนะสำหรับคำอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับความรู้สึกมันเหมือนช่องว่างระหว่างวัยอะในการเห็นอกเห็นใจอะอธิบายได้ดีกว่านี้ไม่มีแล้วคือใช่คุณพี่จัสตินเขียนดีเพราะว่าคนที่เขาไม่เคยเจอพอมาอ่านเขาจะได้เก็ตว่าอ๋อมันมีจริงนะคนที่โดนอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณพี่จัสตินบอกยินดีมากแต่เอาจริงๆแล้ว EP 8เนี้ย ไม่ได้มีแค่ความรักของไอล่ากับตะวันเท่านั้นนะ ตอนนี้มันยังเผยให้เห็นถึงปมที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นอีก และฉันดีใจที่ทีมงานเลือกหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด อืม มันมีเรื่องของจิตใจที่บิดเบี้ยว มีปมด้อยที่ถูกพระเจ้าเกือบจะโยนลงเหวไปแล้วจริงอยู่ในความเป็นจริงเราอาศัยอยู่ในสังคมที่เราก็แค่เอาชีวิตรอดจากไฟที่เราได้รับอืมคนยุคนี้ต่อสู้เยอะเนาะทั่วโลกนะบางทีโซเชียลมันมีประโยชน์มันก็มีโทษเนาะอืม คุณพี่จัสตินบอกสังคมเราถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่ผิวเผินผู้คนไม่คุ้นเคยกับการมองเรื่องราวต่างๆจากมุมมองที่ลึกซึ้งบางคนใช้เรื่องราวเหล่านั้นเพื่อตัดสินโลกลืมสิ่งที่อยู่ในบ้านและหัวใจของแต่ละคนนี่คือปัญหาที่แท้จริงพวกเขาลืมไปแล้วว่าความรักไม่ใช่แค่การนอนด้วยกันเท่านั้นความรักเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น
หมายถึงว่าฉันจะตายเพื่อเธอคือคำพูดของพี่ตะวันเนอะยอมตายแทนไอล่าอย่าทำร้ายผู้หญิงของฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับเธอฉันเป็นลูกสาวเมียน้อยฉันเป็นลูกเมียน้อยเธอยังต้องการฉันอีกไหมและฉันภูมิใจในตัวเธอฉันจะต่อสู้เพื่อเธอเหล่าคำพูดเหล่านี้มันคือความจริงอันล้ำลึกที่ผู้คนมักลืมแทนที่จะให้ความสำคัญกับแสงไฟในเรื่องไฟการผลิตหรือการจุบที่ดูดีหรือเปล่าดังนั้นฉันเชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่สังคมของเราไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นคือพี่จัสตินกำลังมองว่าสังคมนี้กำลังบิดเบี้ยวไปมองอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมองแค่เรื่องเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามองลึกๆลงไปถึงจิตใจของตัวละครที่เขาเจออะไรมาในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะอืมจริงเธอฉันเห็นด้วยกับเธอเลยนะชอบมองอะไรฉาบฉวยจังเลยอ่ะคนดูอ่ะว้าวจัสตินฉันชอบการสังเกตในมุมมองของเธอมากเลยอ่ะนะคะอืมคนนี้เขาบอกหลิงออมแสดงได้ดีนะทำไมไม่ชื่นชมการแสดงของหลิงออมล่ะอืม คุณพี่จัสตินบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ EP ใดนี่ไม่ใช่แค่แบบตอนหนึ่งนะไม่ใช่แค่ EP 8แบบทั่วๆไปอะแต่มันสะท้อนถึงความหมายของความรักของคนรุ่นเราหลังจากดู EP 8แบบมีซับไตเติลซ้ำอีกรอบคุณพี่บอกว่าชอบตอนนี้ชอบ EP 8มากขึ้นไปอีกบทพูดตรงเป๊ะเลยฉันรู้สึกว่า EP เนี้ยมันเหมาะกับคนรุ่นเราไม่ได้เหมาะกับทุกคนเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความรักและสิ่งที่ตอนนี้ EP นี้พยายามจะสื่อออกมาและใช่เหตุการณ์มันเร็วมากแต่อย่าลืมนะนี่มันไม่ใช่ซีรีส์20ตอนมันมีแค่14ตอนนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าการตัดต่ออะไรมันต้องเร็วหน่อยอ่ะจะได้บีบอ่ะจะได้จบทันภายใน14ตอนเรื่องเนี้ยดูไปแล้วนะมันลึกซึ้งยิ่งกว่าใจซ่อนรักซะอีกแถมยังน่าตื่นเต้นมากๆด้วยมันทรงพลังมากๆถ้าต้องตั้งชื่อเรื่องตอนนี้ฉันจะบอกว่าชื่อเรื่องรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเพลงพี่ติ๊กมาเลยเหรอประมาณนั้นเขาบอกในตอนนี้ชัดเจนมากเลยว่าตัวละครต่างๆจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออยู่ร่วมกันไอราผู้ดื้อรั้นเช่นเคยหนีออกมาได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะได้เจอพี่ตะวันและเรื่องราวของพี่ตะวันทำให้ใจเจ็บเพราะพี่ตะวันผ่านอะไรมามากมายแต่ก็ยังมีพลังอยู่ไม่เพียงแต่มีพลังเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าและหลักการเมื่อบอดี้การ์ดช่วยไอล่าหนีและบอกว่านี่มันผิดกฎและเธอทำแบบนั้นไม่ได้แต่ขอบคุณนะเธอต้องร่วมมือกับเราตั้งแต่ตอนที่1ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะพี่ตะวันก็ยึดถือหลักการมาโดยตลอดแม้กระทั่งตอนที่อยากหนีออกไปกับไอล่าเธอก็ทำให้แน่ใจว่าพ่อไอล่ารู้จักเธอแบบสมบูรณ์แบบไหนดูดิเดี๋ยวนะและเราก็เห็นพี่ตะวันถูกแม่เลี้ยงใจร้ายทำร้ายนะยิ่งไปกว่านั้นพี่ตะวันยังรู้สึกว่าคนอื่นชอบพูดหาว่าเธอเป็นลูกเมียน้อยทำไมล่ะก็เพราะสังคมมันตื้นเขินไงอีกแล้วคำว่าตื้นเขินมาอีกแล้วพูดชัดๆตื้นเขินตื้นเขินไร้มนุษยธรรมและโหดร้าย EP นี้มีความหมายมากมายเหลือเกินมันลึกซึ้งและซาบซึ้งใจมากมันเกี่ยวกับจิตวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสองคนที่จะต่อสู้กับสังคมรอไม่ไหวแล้วที่จะให้แม่เลี้ยงซินเดอเรลล่าติดคุกไปเลยส่วนลูกชายเอาให้ตายไปเลยหรือติดคุกไปด้วยและได้โปรดฉันอยากได้ยินคำว่าแม่เลี้ยงอ่ะให้หย่ากับพ่อของพี่ตะวันก่อนที่จะไปติดคุกหรือตายก็ได้แต่ต้องหย่าก่อนนะไม่งั้นหัวใจไม่มีความสุขแน่เลยเพราะว่าคำพูดแม่เลี้ยงเนี่ยโคตรข่มเหงรังแกเลยอ่ะมันทำลายความเป็นมนุษย์เลยนะฉันภูมิใจในตัวตะวันและไอล่ามากภูมิใจไอล่าที่คอยซัพพอร์ตและพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออยู่กับตะวัน
ฉันแทบรอดูตอนต่อไปไม่ไหวแล้ว ตื่นเต้นที่จะได้รู้ว่าพี่ตะวันจะค้นพบปัญหาที่แท้จริงได้ยังไง เพราะมั่นใจว่าพ่อของพี่ตะวันเองก็ยังคงไม่รู้ความจริงเหมือนกัน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นว่าพี่ตะวันขอไอล่าแต่งงานใต้แสงจันทร์ยังไง และเธอจะยอมถูกยิงแทนไอล่าหรือแม้กระทั่งแทนพ่อของไอล่าหรือเปล่า เคยพูดไปแล้วและจะพูดอีกครั้ง เข้าใจว่าความรักมันอยู่บนพื้นฐานของการเสียสละและความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่การจูบด้วยความรักเพียงอย่างเดียว เข้าใจว่าซีรีส์เรื่องนี้กำลังได้รับความนิยมในหมู่คนทั่วไป เรื่องราวเจ้มจนมาก หากคุณเข้าใจในแง่จิตวิทยาของตัวละครแต่ละตัว และเนื้อเรื่องหลักจริงๆก็จะยิ่งสนุกกับบทมากขึ้น เหมือนตอนที่ตะวันพูดว่าอย่ายุ่งกับผู้หญิงของฉัน ถึงแม้เธอจะเป็นคนที่โดนไล่ออกแต่สิ่งเดียวที่เธอสนใจก็ยังคือไอล่า และแม้แต่ในฉากหลบหนีลองดูสิ่งที่ตะวันพูดในฉากสุดท้ายสิ เธอบอกกับบอดี้การ์ดว่าไอล่าหัวแข็ง พ่อของไอล่าจะปล่อยให้เดี๋ยวนะไอล่าดื้อเหรอ พ่อของเธอจะปล่อยให้เธอทำงานเพราะเขารู้ว่าเธอจะหนีรอดไปได้เสมอ ทุกรายละเอียดใน EP นี้ถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดและเหตุการณ์ต่างๆดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ถูกวางแผนเอามาเป็นอย่างดีนะเขาบอกแทบรอดู EP ถัดไปไม่ไหวแล้วโอ้ไหนดูนะ ฉันดู EP นี้แล้วฉันไม่เห็นด้วยกับการที่พ่อเป็นคนหัวโบราณมากเลยเธอคุณจัสตินบอกขอโทษนะแต่คุณพ่อหัวโบราณคนนี้จริงๆแล้วเป็นคุณพ่อที่เคารพคนอื่นเป็นห่วงลูกสาวและนั่นก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกสำหรับตัวฉันที่อยู่ตะวันออกกลางหรือจะพูดถึงบ้านเกิดของฉันเองที่บ้านของคุณพี่เขาก็มีวัฒนธรรมแบบนี้เหมือนกันถึงแม้ว่าพี่น้องจะแต่งงานกันไปแล้วแต่เมื่อกลับมาบ้านแล้วทำผิดก็จะยังถูกปฏิบัติเหมือนเด็กเลยตอนนี้คุณพี่จัสตินอายุ32แล้วอาศัยอยู่ต่างประเทศแต่เมื่อกลับไปบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ยังถือเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่อยู่ดีถ้าตัวคุณพี่เขาทำผิดก็จะต้องเจอกับผลที่ตามมาอาจจะไม่ได้ขังตัวเองอยู่ในห้องแต่ด้วยอำนาจของท่านที่คอยย้ำเตือนว่าจะต้องเคารพความเคารพบุพการีต้องมาก่อนเสมอนี่มันเป็นเรื่องวัฒนธรรมอาจจะฟังดูเชยแต่พ่อแบบนี้มีอยู่ในบ้านหลายหลังมีทั้งความรักและการควบคุมและใช่เราในฐานะลูกต้องเคารพพ่อคล้ายๆกันเนอะวัฒนธรรมนะคะคนนี้บอกจัสติน EP นี้สนุกเหมือนกันเนอะจริงๆแล้วตอนดูไลฟ์ตอนดูสดเลยมันยากนะถ้าแบบมันไม่มีซับมันดูยากเนอะแต่พอมีซับทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยฉันชอบนะฉันชอบตะวันไอล่าเหมือนกันเลยนะก็คือเขาชอบเรื่อง Only You เหมือนกันนะคะเขาบอกการแสดงของหลิงออมดีมากๆปรบมือให้เลยจ้าคุณพี่จัสตินบอกใช่ซับไตเติลของช่อง3ที่ให้มาดีกว่า Google เยอะเลยนะถ้าเธอมีเวลาแล้วเธอมาดูซ้ำรอบที่มีซับไตเติลจะยิ่งสนุกเธอและเธอจะยิ่งแบบอยากดูแล้วดูอีกอะไรอย่างเงี้ยนะอีกคนหนึ่งเข้ามาค่ะเขาบอกว่าคนที่เคยดูหนังยุค90ต้น20ก็คงจะเข้าใจความรักบทพูดและบรรยากาศหนังฟีลเนี้ยได้ดีเลยกลายเป็นเรื่องของเจนแล้วเว้ยเขาบอกแต่การตัดต่อเอาจริงๆเลยนะยังต้องปรับปรุงหน่อยถ้าเขียนบทให้มันลึกซึ้งบทพูดของตัวละครให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกมันก็จะยิ่งแบบดีมากเลยเหมือนตอนที่ตะวันเล่าเรื่องสตอรี่ตัวเองเขาบอกมันยังลึกซึ้งมากกว่านี้ได้อีกคือมันให้มันมีบทอันนึงแล้วมันจะเป็นบทที่จำไปทั้งเรื่องนี้เลยเขาบอกเหมือนมันยังขยี้ตรงนี้ได้มากขึ้นอีกนะคะคุณพี่จัสตินบอกถึงแม้ตอนนี้คุณพี่จะอายุ32แล้วแต่ก็ยังอ่านหนังสือเกี่ยวกับความรักจิตวิทยาและแอคชั่นมาเยอะมากแถมยังดูละครเยอะด้วยนะซึ่งคุณพี่เขาบอกมันเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่การงานที่ต้องดูพวกเนี้ยด้วยวัฒนธรรมและความเชื่อของทางบ้านเลบานอนของคุณพี่เขาคุณพี่เขาเลยบอกช่วยทำให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของความรักที่บริสุทธิ์สอนเราว่าใช่แล้ว
แรงดึงดูดทางกายภาพนั้นสำคัญแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างความหมายของซีรีส์ Only You แตกต่างออกไปนะผู้หญิงเพียงคนเดียวของตะวันก็คือไอราและผู้หญิงเพียงคนเดียวของไอราก็คือตะวันทั้งคู่ต้องร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคและเยียวยาบาดแผลของกันและกันปัญหามันลึกซึ้งกว่านั้นมากมันเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งและตัดสินผู้อื่นของสังคมโดยที่ไม่รู้ภูมิหลังของพวกเขาด้วยซ้ำเหมือนคำกล่าวที่ว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปกอย่าจัดคนอื่นโดยไม่รู้จักเขาจริงๆอันนี้คือคำพูดน้องออมเสริมให้ มันตรงกับคำพูดน้องออมเลยนะแบบไปตัดสินคนอื่นโดยไม่รู้ภูมิหลังของเขาแล้วคุณพี่บอกเหมือนคำกล่าวที่ว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปกอย่าจัดคนอื่นโดยที่ไม่รู้เรื่องราวจริงๆของเขานี่เสริมให้อันนี้ของคุณน้องออมบอกเธอขอบคุณมากเลยอ่านที่เธอเขียนแล้วสดชื่นมากเลยชอบได้อ่านความคิดเห็นเชิงบวกฟีดแบ็กดีๆอย่างเงี้ยนะตอนนี้ไทม์ไลน์ในฟีดฉันนะมีแต่เนกาทีฟบนนั่นบนนี่โอ้ยขี้เกียจจะอ่านนะพี่จัสตินบอกขอบคุณนะดีได้เป็นสิ่งดีๆของเธอ นะเธอแต่ฉันไม่เห็นด้วยนะเรื่องชื่อตอนอะไรอย่างเงี้ยนะที่คุณพี่เขาบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรรักไม่มีเปลี่ยนแปลงใช่ป่ะฉันจะเปลี่ยนชื่อเป็นเดอะเต็นท์แล้วเขาก็หัวเราะนะพวกเราเล่นอีพีนี้เจ๋งดีเธออืมนะเป็นเดอะเต็นท์เหรอ นะเธอทำไมจัสตินเธอไม่เป็นนักเขียนอีกครั้งล่ะนักเขียนบทเลยเธออธิบายได้ดีมากเลยนะ EP 8เนี้ยเรียบง่ายแต่มีความหมายและทันสมัยสิ่งที่เธอมีคือของขวัญอันล้ำค่าเลยนะบางทีฉันอยากจะติดต่อคุณดิวและแต่งตั้งเธอให้เป็นคนเขียนบทช่อง3เธอจริงจริงจริงโอ้ยงานคุณพี่เขาระดับโลกขนาดนั้นเขาจะมาเขียนบทให้หรอคะเขาจะมีเวลาหรอคะวิจัสตินฮาเลยค่ะบอกเธอนักเขียนคนนี้เจ้มจนมากนะถ้าจะจ้างฉันจะซัพพอร์ตให้จนถึง EP สุดท้ายเลยเธอตราบใดที่ตอนจบไม่ใช่ว่าพี่ตะวันโดนยิงแทนไอล่าและตราบใดที่มันจบแบบไม่เป็นแบบจบแบบไม่สวยนะถ้ายิ่งมีฉากขอแต่งงานที่คอนเสิร์ตด้วยนะฉันจะซัพพอร์ตตลอดไปเลยประมาณว่าขอมาก็กล้านะเว้ยคนนี้ก็บอกโอ้ยขอบคุณเจ้าความรักทั้งหลายเลยนะที่เขียนเรื่องตลกเบาสมองแต่ก็สวยงามมีความหมายมีความสุขมากเลยเธอส่วนตัวแล้วตัวฉันเองมีปัญหาสุขภาพจิตมา2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแหละแต่อ่านโพสต์ที่เธอเขียนแล้วก็เจ้าความรักอื่นๆทำให้ฉันรู้สึกหดหู่ใจน้อยลงแล้วก็เข้าใกล้ความสุขมากขึ้นไปอีกอ๋อคนเป็นซึมเศร้าเยอะมากนะคะทั่วโลกเพราะฉะนั้นพยายามส่งพลังบวกให้กันเด้อ เดี๋ยวคลิปไหนถ้ามันเป็นพลังงานลบจะบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นๆเลยเผื่อใครที่กำลังจิตตกข้ามไปเลยแล้วก็ไม่ต้องทนฝืนฟังโอเคป่ะเพราะว่ามันก็ต้องรู้เรื่องราวกันบ้างเนาะก็จะบอกไว้ต้นๆเลยแล้วคนที่จิตตกอยู่อย่าไปฟังนะคะอีกคนนึงก็บอกโอ้ยเธอที่เธอเขียนนี่โคตรประเมินค่าไม่ได้เลยพูดได้เต็มปากว่าซีรีส์เรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ชมสำหรับกลุ่มที่มันหลากหลายขึ้นผสมผสานไปทั้งความหมายนะคะหลายๆอย่างเข้าด้วยกันจนกลายเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยวลีที่แฝงไว้ด้วยคือมีบทพูดที่ทรงพลังมากมายเลยแล้วเขาก็ต้องการสร้างให้คนดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็คือเขาบอกOnly Youสร้างขึ้นมาเพื่ออย่างนั้นไม่ใช่เอามาเสิร์ฟแต่สาววายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเดียวอันนี้ก็พูดตรงๆนะเขาจะเสิร์ฟให้แบบสำหรับคนทั่วไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอืมเขียนดีเนาะแล้วก็คอมเมนต์แต่ละคนคือดีfeel good เธอพูดได้ดีมากเธอนี่มันเป็นการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์แบบมีสมองอยู่เบื้องหลังด้วยฉันอยากเจอเธอเลี้ยงกาแฟเธอจังเลยนะเออมันก็บางทีมันก็ make friend กันได้ผ่านทางตรงนี้เนาะคืออ่านจนอยากรู้จักตัวจริงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอืมเขาบอกฉันต้องการให้มีแฟนอย่างเธอเยอะๆเลยแล้วมาอธิบายความหมายที่ลึกซึ้งที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ดูแล้วหลายคนไม่เข้าใจแล้วก็ดูเรื่องนี้แบบผิวๆผิวๆคือผิวเผินนะอืมนะขอบคุณจัสตินนะสำหรับ
ที่ช่วยวิเคราะห์รายละเอียดและเป็นประโยชน์มากๆเลยอ่ะขอบคุณจริงๆเลยอ่ะและนั่นก็คือสิ่งที่เราเจ้าความรักต้องการอยู่ตอนนี้ฉันชอบนะแล้วก็เข้าใจตอนเนี้ย EP นี้มากขึ้นแล้วล่ะเวลาพอมีซับไตเติลออกมาสำหรับแฟนๆอินเตอร์อ่ะแนะนำเลยนะให้ดูรีรันพร้อมซับไตเติลอีกครั้งนะรับรองว่าพวกคุณจะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมแน่นอนบางคนแบบดำน้ำดูแบบดำน้ำไม่เข้าใจเนื้อเรื่องจะดูแต่ว่าเมื่อไหร่หลิงออมจะจูบกันไงพอมีซับไตเติลมาอีกทีหลังเขาก็ไม่ได้มาตามดูไม่ได้มาตามเก็บแบบคุณพี่จัสตินแล้วเขาก็จะเข้าใจแบบเขาก็เลยดูแบบผิวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะด้วยไม่มีเวลาหรือว่าเขามีอะไรหลายอย่างต้องทำเขาก็จะดูพร้อมเราคนไทยไปนี่แหละแบบไม่มีซับดำน้ำไปเลยแล้วพอมีซับมาอีกทีเขาไม่ดูแล้วเพราะเขาจะดูแค่ภาพเขาคิดว่าเขาพอดูรู้เรื่องรู้คร่าวๆเขารู้แล้วดูคร่าวๆอ่ะเข้าใจปะเนาะแสดงว่าไม่ใช่ทุกคนจะกลับมาดูซับไตเติลอีกครั้งนะอืม ก็เลยอาจจะวิจารณ์แบบว่าเชิงลบไปอย่างนั้น คุณพี่จัสตินบอกเอาจริงเธอแม้แต่คนที่เข้าใจภาษาไทยอ่ะฉันก็ยังเชื่อว่ามันมีแกประหว่างอายุรุ่นและวัฒนธรรมอ่ะทำให้มันมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปอ่ะคนเราวิจารณ์กันได้แต่การวิจารณ์ควรเป็นไปในทางสร้างสรรค์เสมออืมนะอืมเขียนดีไหมทุกคนว่าเขียนดีเนาะ ใช่เลยฉันหมายถึงว่าบางทีมันอาจจะมีช่องว่างระหว่างวัยฉันเลยสนุกกับเรื่องนี้ไงเพราะว่าฉันน่ะอายุฉันโตมาระดับหนึ่งแล้วอะแล้วฉันก็คุ้นเคยกับการดูซีรีส์ละครทางทีวีอะมันเหมือนละครน้ำเน่ามากเลยอะมันมีบทพูดแล้วก็เหตุการณ์อะไรที่ฉันเข้าใจอะฉันเก็ตคนนี้บอกนะฉันคิดว่ากลุ่มเป้าหมายน่าจะเป็นพวกเขาทำให้พวกที่ดูทีวีผู้สูงอายุอย่างพวกเราดูอย่างเงี้ยแหละคือคนที่เคยดูทีวีมาก่อนแบบเนาะ คุณต้องเข้าใจนะมันอยู่ในยุคที่เด็กบางคนโตมาไม่ได้โตมากับทีวีแล้วนะเอาง่ายๆอย่างเจนน้องออมอะเจนซีคุณคิดว่าน้องออมโตมากับทีวีเหรอเด็กกลุ่มน้องออมต้องไปถามน้องออมอะอืมนะว่าน้องออมโตมาตอนนั้นน้องออมไม่ได้โตมากับทีวีแล้วมั้งโตมาก็เล่นพวกเนี่ยคอมเล่นอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเขาเด็กรุ่นน้องออมอาจจะยังไม่เก็ตหรือว่าเข้าใจป่ะมันมีช่องว่างเยอะจริงๆนะ แต่คนที่เคยดูซีรีส์น้ำเน่าตอนนั้นแบบสมัยก่อนมันก็ต้องดูเนาะทุกประเทศนั่นแหละมันก็มีทีวีใช่ป่ะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูแล้วมันจะเก็ตง่ายกว่านะอืมดีใจจังเลยอะที่เห็นคนที่เข้าใจ EP นี้อะแล้วก็รู้จักวิธีใช้ประโยชน์จาก EP นี้ด้วยอะแทนที่จะมานั่งกังวลบ่นนั่นบ่นนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆขอบคุณมากนะเธออืม อันนี้เขาบอกว่าเป็นการปกป้องไอราแต่ในทางเดียวกันในการปกป้องนั้นก็เป็นการเสริมพลังให้ตัวเองด้วย พี่ตะวันฉันเข้าใจเธอแล้ว คือการปฏิบัติทางกายภาพพี่ตะวันไปปกป้องใช่ป่ะแต่ในทางใจอะไอการปกป้องน้องไอรากลับกลายเป็นว่าน้องไอรามาเสริมพลังใจให้พี่ตะวัน Oh my god ขนลุกนะคะอืมเข้าใจว่าอเนี่ยมันคือความรักแบบที่ทุกคนกำลังมองหามั่นคงอุ่นใจและยั่งยืนอืมเหมือนเหมือนประกันภัยยังไงไม่รู้เนอะนะEP 8มันคือ EP ที่แสดงให้เห็นถึงความสบายใจความใกล้ชิดของหลิงออมให้ความรู้สึกแบบบ้านนะเธอมันอบอุ่นเหมือนบ้านนะคะโอ้โฮคุ้มค่าแก่การอ่านบทความของ Justin จริงๆเลยอะมันสร้างพลังบวกมากเลยอะเธอทำให้ฉันแทบทนรอดู EP ต่อไปไม่ไหวแล้วอืมคุณพี่ Justin ยังบอกอีกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความรักปัญหามันลึกซึ้งกว่านั้นอีกยังมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจนะที่ยังไม่บอกที่คุณพี่ Justin ยังไม่เฉลยออกมาแต่ต้องเห็นหลักฐานที่แท้จริงของความขัดแย้งก่อน แน่นอนว่าแม่เลี้ยงกับลูกชายก็คือพี่ชายของพี่ตะวันอะโกหกทุกคนแต่นั่นฉันว่ามันยังไม่ใช่ประเด็นหลักฉันเชื่อว่ามันยังมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นมากกว่านั้นเพราะถ้าเรามองเห็นความเจ็บปวดนะเราก็จะรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่ากำลังจะเกิดขึ้นก็คือมันเป็นภาพของพี่หลิงน้องออมแบบเอาหัวสุมกันแล้วเศร้ามากเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องแม่เลี้ยงอะมันเหมือนมีอะไรมากกว่านั้นอะอืมนะ
เขาบอกมันต้องแบบปัญหาใหญ่มากๆเลยอะถึงได้แบบสุมหัวกันร้องไห้แบบน่าเศร้ามากนะคะเอ้ยฉันเดาว่าสงสัยพี่ตะวันจะเสียพ่อไปว่ะเดากันบอกคุณพี่จัสตินบอกขอร้องนะเออไหนคุณกิ๊กมายุรินอย่าไปเพิ่งไปไหนนะคะอินเตอร์แฟนเกลียดคุณพี่มากเลยนะคะคุณพี่กิ๊กเนี่ยอินค่ะนะเขาบอกจัสตินมันจะมีเรื่องราวอีกมากมายนะหลังจาก EP 8แล้วตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะฉันมองเห็นบาดแผลที่มันลึกกว่านั้นนะมันเลยทำให้เกิดความเจ็บปวดเนี้ยการแสดงของออมกับพ่อของน้องออมและหลิงหลังจากที่พวกเขาถูกจับได้นั้นยอดเยี่ยมมากมันอยู่ในแบบแสดงออกมาทางสายตาได้ดีมากๆนะแสดงได้ดีอันนี้บอก คุณพี่จัสตินเดาว่าฉันเชื่อว่าแม่เลี้ยงน่าจะปลอมแปลงเอกสารและขโมยของจากพ่อของไอล่าแล้วโกหกว่าสามีตัวเองเป็นคนทำนั่นแหละคือความขัดแย้งที่แท้จริงแต่ถึงอย่างนั้นความจริงของเรื่องนี้คืออะไรก็ยังไม่เปิดเผยนะเออฉันซื้อบทเธอนะเธอจัสตินฉันซื้อบทนี้เธอนะเออบางทีที่แม่เลี้ยงทำไปก็เพื่อจะปกป้องลูกชายของเธอก็ได้ คุณพี่จัสตินบอกถูกความโลภทำให้คนทำอะไรย่อมได้ทำได้ทุกอย่างนะคะแม่เลี้ยงกำลังกดดันพ่อตะวันให้อ่อนแอแม้แต่ลูกสาวของของก็คือหมายถึงพี่ตะวันก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยแม่เลี้ยงทำสิ่งชั่วร้ายลับหลังเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างเอาจริงพ่อก็รักลูกสาวแหละแต่สู้พัญญาไม่ได้โคตรขี้แง่โคตรอะไรนะโคตรขี้ขาดเลยโคตรกลัวเมียเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอืมพี่จัสตินบอกก็เขานอกใจพัญญานะและตัวแม่เลี้ยงเองก็โกหกตัวสามีมานับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกันนะฉันมั่นใจว่าพ่อพ่อพ่อพี่ตะวันจะจบเรื่องนี้เพื่อลูกสาวของตัวเองแต่สิ่งที่ฉันอยากได้ยินก็คือคุณพ่อพี่ตะวันขอหย่ากับแม่เลี้ยงหย่ากันตรงนี้ก่อนที่จะส่งแม่เลี้ยงติดคุกคุณพี่จัสตินจะเขียนบทไปอย่างนี้ถ้าคุณพี่จัสตินเป็นคนเขียนบทคือยังไงต้องแบบให้หย่าก่อนอะนะคุณพี่จัสตินบอกแม่เลี้ยงจะไปตามทางยังไงก็ได้แต่ก่อนจะไปตามทางใดๆต้องหย่ากับพ่อก่อนเนาะทำไมคะพ่อจะได้มาได้กับพ่ออย่างเงี้ยหรอพ่ออย่างเงี้ยหรอไม่ใช่แล้วพ่อต้องหาทางแก้ไขปัญหาระหว่างกันให้ได้ส่วนสาวๆก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปดูเหมือนว่าพี่ชายตะวันจะทำทุกอย่างได้เลยนะเพื่อยกระดับธุรกิจของครอบครัวแม้ว่าจะเป็นอะไรที่ลับหลังพ่อตัวเองก็ตามคือไม่บอกพ่อคือแบบทำอะไรก็ทำได้ทั้งหมดเลยอะนะคุณพี่จัสตินบอกก็มันเกิดจากความโลภไงความโลภเป็นสิ่งอันตรายแต่ไม่เคยเป็นประโยชน์กับใครในไม่ช้าพี่ชายและแม่เลี้ยงนะจะต้องถูกพิพากษาถ้าแม่เลี้ยงเป็นคนสั่งฆ่าแม่ตะวันเป็นยังไงอะเธอถ้าแม่เลี้ยงเป็นคนฆ่าแม่ตะวันเป็นยังไงอะเธอบทนี้อืมบอกบางทีพ่อของตะวันอาจจะได้รับบาดเจ็บและพอแม่เลี้ยงของพี่ตะวันอะทำให้ทุกอย่างมันถูกเปิดเผยแล้วธนาก็จะให้อภัยพ่อในที่สุดเริ่มมีคนอยากเขียนบทบ้างแล้วค่ะมีไหมคะฝั่งไทยสู้ไหมคะอยากเขียนบทกันไหมนี่เขียนบทกันเยอะเลยนะ บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับแม่ตะวันก็ได้นะเอไหนอีกคนหนึ่งเข้ามารู้สึกว่าแม่ของพี่ตะวันน่ะจะเป็นรักแรกของทรงกลดนะแต่แต่งงานกันไม่ได้เพราะสถานะของเธอนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้พ่อต้องมาอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายแต่พอพ่อแต่งงานเอ้าแม่พี่ตะวันก็ท้องเสียแล้วก็เลยถูกเรียกว่าเมียน้อยไงเธอ คือพวกนี้มันจะมีไกด์ไลน์มาก่อนเนอะเป็นคนเคยดูละครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะพอมีแนวไกด์ไลน์มาบ้างอะไรประมาณเนี้ยบอกวิจัสตินชมเลยเยี่ยมตราบใดที่สามีเมียตราบใดที่สามีมีเมียน้อยสามีมีเมียน้อยนะมันก็ก็คงแบบสถานการณ์ก็ไม่สู้ดีอะเนาะบางทีแม่เลี้ยงอาจจะพยายามยั่วยวนพ่อของไอล่าด้วยซ้ำ ฉันเลยบอกว่ามันต้องมีปมอีกอะไรอีกบางอย่างที่เรายังไม่รู้อะและนั่นแหละคือตัวปมที่แท้จริงของความขัดแย้ง
นะเดี๋ยวมาดูกันว่าทฤษฎีของฉันจะเข้ากันได้กับปมนี้ไหมปมอะไรก็ยังไขกันอยู่นะคะพี่นายคงดีใจเนาะอินเตอร์แฟนเขาร่วมไขปมกันใหญ่เลยอะฉันเดาฉันเขียนบทด้วยขอเขียนบทด้วยหนึ่งฉันว่าต้องมีคนสำคัญในเรื่องได้รับบาดเจ็บสาหัสอาจจะเป็นบอดี้การ์ดคนใดคนหนึ่งหรือพ่อใครคนใดคนหนึ่งนะทำให้พี่ตะวันกับน้องไอล่าน่าเศร้าเลย รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณฟังนะรู้สึกว่าโรมิโอจูเลียตจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากระเบียงเป็นทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถพบกันได้เนื่องจากความบาดหมางในครอบครัวทั้งสองเรื่องครอบครัวจูเลียตในตอนแรกก็ดูเหมือนจะได้รับการปกป้องจากเธอด้วยความรักที่บริสุทธิ์แต่พอเธอตกหลุมรักโรมิโอโรมิโอก็เริ่มควบคุมจูเลียตอีกทีอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือประมาณว่าก็เปรียบเทียบกับเรื่องเพียงเธอที่เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นจากระเบียง เดียวรู้สึกจะใช่นะโรมิโอจูเลียตก็ปีนเนาะใช่ไหมอ่ะคุณพี่จัสตินบอกมากลับมาพูดถึงเรื่องที่ฉันไม่ค่อยได้พูดถึงละมันคือเรื่องของตัวฉันเองถึงแม้ว่าฉันจะทำงานในวงการนี้แต่เวลาฉันดูโอลี่อยู่ฉันไม่ได้นั่งถือสมุดบันทึกของผู้กำกับฉันแค่จดจ่ออยู่กับเนื้อเรื่องเลยนะถ้าจะพูดถึงเรื่องโปรดักชันก็ต้องยุติธรรมกันหน่อยงานไทยถือว่าเรียบง่ายแบบไทยๆแหละแต่ก็ตรงประเด็นเสมอถ้าวันหนึ่งมีบริษัทต่างชาติมาร่วมงานกับช่อง3นะในเรื่องที่มีหลิงออมด้วยอ่ะมันก็จะทำให้เราสามารถเทียบเคียงกับฮอลลีวูดเกาหลีหรือมาตรฐานตะวันตกได้แต่ตราบใดที่เรื่องนี้ยังเป็นละครไทยช่วงพรามไทม์การเปรียบเทียบนี้มันไม่สมเหตุสมผลครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉันจะพูดถึงเรื่องทิศทางตั้งแต่ EP แรกการใช้ฉากย้อนเวลากลับไปไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นรูปแบบการกำกับที่เป็นที่รู้จักกันดีในวงการเป็นการเพิ่มความลึกซึ้งให้กับตัวละครและประวัติของไอราพิตะวัน EP 8หลายคนพูดถึงเรื่องมุมภาพโทนสีและตัวเลือกนะและตัวเลือกภาพยนตร์แต่จากอะไรล่ะตอนเมื่อวาน EP เมื่อวาน EP 8มันเต็มไปด้วยอารมณ์ล้วนๆมันเป็นการบรรยายสังคมในแบบตัวมันเองมันเป็นการเตือนใจถึงสายสัมพันธ์ที่มันมากกว่าสายเลือดไอล่ายืนอยู่เคียงข้างตะวันแม้สังคมจะเรียกตะวันว่าลูกสาวเมียน้อยและตะวันผู้ซึ่งแม้จะต้องเจอกับอะไรมากมายก็ยังให้ความสำคัญกับคุณค่าของตัวเองเป็นอันดับแรกเสมอคนเดียวที่ทำให้ตะวันรู้สึกปลอดภัยคือไอล่ายอมตายเพื่อไอล่านั่นไม่ใช่แค่ทิศทางแต่มันคือจิตวิญญาณอืมดังนั้นเพื่อให้เห็นสิ่งต่างๆชัดเจนการกำกับเป็นสิ่งที่จะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแสดงจังหวะอารมณ์การดำเนินเรื่องการถ่ายภาพอย่างเช่นภาษาภาพการจัดองค์ประกอบแสงการเคลื่อนไหวเทคนิคต่างๆนะในเรื่องของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นดราม่าโศกนาฏกรรมระทึกขวัญความสะเทือนอารมณ์บางครั้งอาจมีถึง5โทนในฉากเดียวไม่ใช่แค่ใน EP เดียวใช่มันมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆที่ขึ้นอยู่กับทัศนคติและพลังงานของนักแสดงแต่หลิงหลิงควงก็ขอพักในตอนเบื้องหลังและใช่ก็มีข้อบกพร่องทางเทคนิคอยู่บ้างแต่มันสำคัญตรงไหนที่เราร้องไห้กับไอล่าโดยไม่มีคำบรรยายเมื่อเราอยากฆ่าแม่เลี้ยงโดยไม่มีคำอธิบายนั่นแหละคือ power ของการเล่าเรื่องในส่วนของการถ่ายทำภาพนั้นก็มีหลากหลายแนวคิดสิ่งที่ทีมงานใช้คือเทคนิคที่มักใช้เมื่อเหตุการณ์ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความต่อเนื่องแบบวันต่อวันจริงๆแล้วทีมงานน่าจะเขียนว่า1สัปดาห์ต่อมาเพื่อความชัดเจนบางทีนะแต่สำหรับฉันก็เข้าใจได้ทันทีผ่านสายตาของพวกเขาผ่านอารมณ์ความรู้สึกของนักแสดงสำหรับเรื่องโทนเรื่องหรอชัดเจนซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เน้นแค่เรื่องรักโรแมนติกแต่เน้นเรื่องความเชื่อมโยงโศกนาฏกรรมและความผูกพันระหว่างตะวันกับไอล่าเน้นเรื่องคุณค่าการเสียสละและการเอาตัวรอดใช่บางคนอาจยืนกรานว่าการจัดภาพยังไม่สร้างสรรค์พอแต่สำหรับฉันแล้วในฐานะคนในวงการนี้ความคิดสร้างสรรค์อยู่ที่การเล่าเรื่องไม่ใช่แค่ในช็อตมันไม่ใช่ทุกอย่างเด้ออืมนะไหนดูซิเขาบอกว่ามันไม่ใช่ทุกฉากจะต้องเป็นผลงานชิ้นเอกของมุมกล้องบางครั้งการเลือกเฟรมภาพที่เรียบง่ายที่สุดก็ถูกเลือกมา
เพื่อให้สเปซสำหรับอารมณ์ดิบๆได้แสดงออกชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใดและอย่าลืมว่านี่คือรายการโทรทัศน์ไทยช่วงพรามไทม์มันไม่ใช่ละครเกาหลีไม่ใช่ละครตะวันตกเป็นครั้งแรกที่เรื่องราวในระดับนี้ถูกถ่ายทอดในพื้นที่นี้และ Only You ไม่ใช่แค่เรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องความรักก็คือความรักล้วนๆแต่มันลึกซึ้งไปมากกว่านั้นมันคือการที่ทุกบ้านล้วนมีตะวันอยู่คนที่ถูกกลั่นแกล้งคนที่ต้องร้องไห้คนเดียวคนที่ต้องแบกรับความผิดพลาดของพ่อแม่ในทุกบ้านก็มีไอล่าหญิงสาวผู้ดื้อรั้นฉลาดและอ่อนไหวที่อยากจะตามความฝันและเผชิญหน้ากับพ่อผู้หัวโบราณและพวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาครอบครัวและสังคมร่วมกันโดยที่ตัวพวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างแต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาทนทุกข์ไปด้วยและนั่นคือเหตุผลที่ไอราตะวันมีความสำคัญพวกเขาไม่ใช่แค่ตัวละครแต่พวกเขาคือข้อความที่ทีมงานอยากจะสื่อก็คือเมสเสจเป็นพอยต์อ่ะเนาะอืมหลายก็อันนี้เขาเป็นความคิดเห็นของคนในวงการอ่ะนะก็ถ้าพวกเราหรือใครๆดูพวกเราก็เป็นแค่ฐานะผู้ชมอะเนาะเราก็ดูกันแบบว่าในฐานะผู้ชมจริงๆอะอย่างเอก็ไม่มีความรู้เรื่องพวกเนี้ยนะคะอันนี้คนนี้บอกเอาจริงเธอฉันบ่นเยอะมากเลยในช่วง 2-3 EP แรกอะแต่ฉันบ่นเงียบๆกับเพื่อนสนิทฉันจากนั้นฉันก็ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับ EP 3ใช่ป่ะแล้วก็เหมือนทุกๆรายการที่ถ่ายทำก็ถ่ายทำแบบนั้นอืมเขาบอกว่าคุณพี่จัสตินเขามาอธิบายบอกว่าคือทางทีมอะใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบคลาสสิกเพราะมันเข้ากับผู้ชมและวัฒนธรรมของก็หมายถึงคนไทยอะนะพวกพวกคนไทยอะสามารถพัฒนาได้ทีละขั้นแต่จะไม่ลบล้างเอกลักษณ์ของตัวเองบริษัทและโปรดักชันของไทยจะให้ความสำคัญกับคนไทยเป็นอันดับแรกเสมอและนั่นก็โอเคอืมคุณพี่จัสตินช่วยอธิบายนะใช่นี่มันหนังคลาสสิก แต่โลกมันพัฒนาไปมากแล้วนะเธอทักษะของพวกเขาก็ควรพัฒนาขึ้นแต่พวกเธอพวกเขากำลังปิดช่องว่างของฉันลงจริงๆด้วยการถ่ายทำครั้งนี้เหมือนแม่ฉันน่ะเคยดูรายการในยุค2000แล้วมันถ่ายทำได้แย่มากแต่ทุกคนก็เขาบอกว่าแต่เขาบอกเหมือนรายการของคุณแม่ในยุคปี2000นะแล้วตอนนี้มันกลายเป็น Girl Love Version โอ้โฮ Y2K เจ็บ คือเขาบอกเขาเคยดูรายการคุณแม่เขาในยุคปี2000แล้วตอนนี้มันกลายเป็น Girl Love Version โอ้โฮ Y2K โอ้ my god พี่จัสตินบอกถ้าเธอดูซีรีส์ GL หรือรายการอื่นๆของ BEC นอกช่วงเวลาพามไทม์ที่มันมีเรื่องราวแตกต่างกันมากมายเธอก็จะเห็นถึงการถ่ายทำที่มันสร้างสรรค์และประณีตแค่ไหนแต่เรื่องเนี้ยเป้าหมายและเรื่องราวเน้นไปที่ครอบครัวมากกว่าซึ่งนั่นก็คือจุดแข็งที่แท้จริงเรื่องนี้เน้นเรื่องราวมากกว่าภาพสวย คุณพี่จัสตินช่วยดิ้นขาดใจเลยอะนะมีส่วนได้ส่วนเสียเป็นผู้ถือหุ้น BEC หรือเปล่าคะคุณพี่จัสตินคะช่วยเถียงให้ขาดใจเลยบอกเรื่องนี้เขาเน้นเรื่องราวมากกว่าภาพเว้ยเฮ้ยเออคุณพี่บอกทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นไปทีละขั้นในฐานะ GL แรกในทีวีช่วงพรามไทม์มันช่วยให้ผู้ชมยอมรับซีรีส์ประเภทนี้และความรักประเภทนี้อย่างช้าๆทีละขั้นตอนมันก็ไม่ใช่นะสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่ดูละครไทยแล้วหันไปดูละครเกาหลีกันเยอะก็เพราะว่ามันย่ำอยู่กับที่อย่างเงี้ยแหละอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของเอนะไม่ใช่ว่าคนไทยเอาสักขนาดนั้นแหมคนไทยก็ดูซีรีส์เกาหลีเยอะเราก็อยากได้อย่างนั้นแต่ปัญหาหลักอะมันคือเรื่องของนั่นแหละมันนีแล้วก็เรื่องของเวลาด้วยก็เป็นหลักมไม่ใช่ว่าเรามาทำให้เพื่อเสิร์ฟคนไทยโดยส่วนใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวนี้คนต่างจังหวัดเขาก็ดูซีรีส์เกาหลีเดี๋ยวนี้คำว่าต่างจังหวัดบ้านนอกไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันทั่วถึงทั่วทุกประเทศทั้งประเทศแล้วไม่มีคำว่าบ้านนอกโทษนะไม่ได้หมายความดูถูกอะไรแต่จะบอกว่ามันไม่มีแล้วคำว่าบ้านนอกอะนะในไทยอะอินเทอร์เน็ตทั่วถึงหมดเขาดูเด็กรุ่นใหม่เขาเลยนั่นแหละเขาก็มีทางเลือกเยอะแยะเขาไปดูอย่างอื่นแล้วในการที่จะทำให้คนกลับมาดู GL ได้มันต้องทำให้เวอร์ชันมันสอดคล้องไปกับคนรุ่นใหม่อันนี้ในความเห็นเอนะแต่คุณพี่เข้าใจคุณพี่จัสตินหลักขอบพระคุณพี่จัสตินด้วยก็พยายามต่อสู้ให้ว่าให้เน้นที่บอกว่าเรื่องเพียงเธอไม่ได้เน้นภาพเว้ยเน้นเนื้อเรื่อง
คุณพี่จัสตินขอบคุณนะคะในความช่วยเหลือแต่แบบเราก็ยอมรับแหละมันก็อย่างนั้นแหละแต่เราก็เข้าใจช่อง3มันมีหลากหลายอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะนะคุณพี่เขาช่วยให้อันนี้อีกคนเข้ามาบอกเธอจริงๆฉันก็ดูรายการอื่นช่อง3แล้วก็ดูพ่วงกับอะไรอย่างเนี้ยคนอื่นน่ะก็คล้ายกันเลยนะมันเป็นแบบช่อง3เขาเป็นเวนี้เธอเราไม่ไปสามารถตำหนิพวกเขาได้เพราะว่าพวกเขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในช่องที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยนะไม่งั้นคงไม่ได้รับความนิยมสูงสุดหรอกดูสิเขาเลยนึกว่าคนไทยเราก็ชอบดูของละครช่อง3เนาะจริงๆถ้าไม่ใช่หลิงออมก็ไม่ดูกันใช่ไหม ถามเอเหรอเอก็ไม่ดูนะมันไม่มีเวลาไม่ใช่ไรแต่ถ้าบังเอิญจะดูก็คือว่าคุณแม่เปิดดูอยู่แล้วก็เลยดูผ่านๆดูไปดูมาติดเฉยมันจะออกแนวนี้มากกว่าแต่ถ้าให้เรามาตั้งหน้าตั้งตาเปิดดูเองอะไม่ดูจริงๆเพราะว่าด้วยเรื่องหน้าที่การงานอะไรมันยุ่งอะยุ่งเกินกว่าจะดูอะคนยุคนี้ยุ่งนะคุณนะต้องรับงานหลายที่นะยุ่งนะมันไม่ค่อยมีเวลาว่างให้ดูนะจะได้ดูก็ต่อเมื่อคนที่บ้านเปิดดูแบบ แล้วเราก็เลยดูตามดูไปดูมาติดเฉยมันจะออกอารมณ์นี้นะของเอนะอืมเขาบอกว่าเธอต้องสังเกตความแตกต่างแม้กระทั่งในช่อง3กับ BEC อ่ะยกตัวอย่างเช่นซีรีส์ที่ออกอากาศในช่วงเวลาพรามไทม์กับซีรีส์นอกช่วงเวลาพรามไทม์อ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน GL อ่ะนะบางรายการมันมีมุมมองที่แบบสร้างสรรค์มากกว่าเพราะว่าเรื่องราวมันต้องการแบบนั้นนะแล้วก็อาจจะดูเรื่องของเวลาที่ฉายแพลตฟอร์มเอื้ออำนวยช่วงช่องเดียวกันแต่ช่วงเวลาต่างกันหมายความว่าเรื่องราวแต่ละประเภทมันก็ต่างกันหมายถึงว่าการผลิตอะไรมันก็ต่างกันนั่นคือสิ่งที่ผู้คนควรเข้าใจคือคุณพี่ก็กำลังจะบอกว่าแบบคือแค่ต่างช่องกันช่องคนละช่องคนละเวลาอะไรใดๆคนละโปรดักชันมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะเธอก็นั่นแหละที่คนเขาก็เลยบ่นอะเนาะเขาบอกอย่าเอาไปเปรียบเทียบคือมันไม่ได้หรอกค่ะยังไงมันก็ต้องเกิดการเปรียบเทียบเนาะเพราะว่ามันอยู่ในวงการ GL หรืออะไรใดๆก็ตามอะค่ะมันหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบไม่ได้หรอกแต่ก็ขอบคุณนั่นแหละก็เข้าใจคุณพี่จัสตินมากๆเลยนะช่วยถกให้ด้วยอืมนะคือพี่เขากำลังพยายามทำให้คือบ่นยับเลยใช่ไหม EP8A ยังไม่ได้มีเวลาไปดูเลยอะในโซเชียลเขาบ่นกันยับเลยเหรอคะทำให้คุณพี่จัสตินเขียนยาวมากเลยต้องคอยอธิบายมากเลยคุณพี่ใจเย็นมากเนาะอ๋อคุณพี่จัสตินบอกรู้ไหมฉันเขียนอะไรอย่างนี้มาก่อนแบบเวลางานของพี่เขาว่าเขาต้องเขียนอะไรที่คอยโน้มน้าวใจคนละมั้งให้เอเดานะเขาบอกไม่ใช่แค่เขียนอย่างเดียวนะคุณพี่บอกว่ายังต้องสร้าง mood board story board และกลยุทธ์อีกด้วยฉันก็เลยชินกับเรื่องราวเหล่านี้มากเลยอะแม้แต่ตอนสอนศิลปะที่มหาลัยด้วยความอดทนแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานของคุณพี่จัสตินอ๋อมีหน้าพี่จัสตินใจเย็นมาก เกิดหลากหลายเรื่องราวอะไรขึ้นมาพี่เขาก็ค่อยๆอธิบายแล้วอธิบายทียาวเลยนะแล้วถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจเพราะว่าหน้าที่ของพี่จัสตินเวลาเขาต้องไปเสนองานอะไรเขาก็ต้องทำให้ลูกค้าเข้าใจอะไรอย่างนี้ด้วยไงโน้มน้าวใจลูกค้านี่เขากำลังโน้มน้าวใจแบบไม่น่าพี่เขาแบบไม่ถอยเลยเขาบอกถึงขนาดที่ว่าถึงขั้นที่ว่ามาช่วยเถียงแทนว่าเพียงเธออะเขาเน้นสตอรี่เขาไม่ได้เน้นถ่ายภาพสวยนั่น นะฟังแล้วก็ก็ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะอืมหน้าที่ของพี่เขาคือเป็นหน้าที่ที่โน้มน้าวคนให้เชื่อนั่นแหละเพราะว่าเขาการตลาดไงต้องแบบพูดจูงใจโน้มน้าวลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเชื่อใช่ไหมอืมไหนดูสิแต่ละคนคือยกนิ้วโป้งให้คุณพี่จัสตินในความพยายามมากแต่เขาก็เห็นด้วยนะเออคือโน้มน้าวสำเร็จแล้วคุณพี่จัสตินโน้มน้าวสำเร็จแล้ว ฉันก็ดู EP นี้เหมือนกันเธอสำหรับตัวฉันแล้ว EP นี้ดีมากนะมันมีบางอย่างที่ Only You อยากจะส่งสารถึงผู้ชมทุกคนน่ะฉันไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีดราม่าสำหรับฉัน EP นี้พูดถึงความรักของคนหลายรุ่นที่มีปัญหาส่งผลต่อครอบครัวคุณพี่จัสตินบอกถูกต้องเราต้องยอมรับคำตำหนิที่ว่าบางคนไม่คุ้นเคยกับการดูโปรดักชันแบบนี้แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับซีรีส์ GL เรื่องอื่นโดยไม่พิจารณาปัจจัยสำคัญทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของจังหวะเวลาวัฒนธรรมนะภูมิหลังทางจิตวิทยาของตัวละครแต่ละตัวแก่นแท้ของซีรีส์ดังนั้นเวลาที่
ผู้คนดูบางคนแสดงความคิดเห็นว่า มันถ่ายผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับแนวทางของผู้กำกับและปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น อืม นะเออดราม่าเยอะเหรอคะเอยังไม่ได้เข้าไปดูจริงๆนะไหนใครมาเล่าให้เอฟังซิโอ้คนนี้ก็ช่วยเนอะเขาบอกว่าขอบคุณในการรับชมนะครับ ผมเขาบอกว่าตัวเขาก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินเสมอ โดยเฉพาะชอบนักแสดงครับนะ แต่เอาจริงนะ เรื่องนี้เขาไม่ได้จะสร้างมาเพื่อไปเอารางวัลออสการ์อะไรนะเธอ ช่วยแหละเขาก็ช่วยเรานะ เธอพูดถูกนะ เนี่ยแหละ แล้วทำไมฉันจะไม่หวังว่าสักวันหนึ่งหลิงออมจะเข้าชิงรางวัลออสการ์ล่ะเดียวหยุดก่อนคุณพี่จัสตินใจเย็นก่อนไม่ใช่ว่าดูถูกน้องอะไรต้องเป็นลำดับขั้นไปก่อนค่ะต้องเป็นลำดับขั้นไปก่อนนะใจเย็นๆแต่พี่เขามีความหวังใช่เราสายมูได้ค่ะมูไปก่อนไม่ใช่มูเอ่คล้ายๆว่าเขาเรียกอะไรนะมโนไปก่อนมโนไปก่อนมโนก่อนได้ค่ะแต่ใจเย็นค่ะอืม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะเธอ แต่ตอนนี้เรามาสนุกกับสิ่งที่หลิงออมมอบให้พวกเราดีกว่า อืม ใช่เธอ ความกังวลส่วนใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเราไปเริ่มเปรียบเทียบแหละ นะ แต่มันก็ต้องถูกเปรียบเทียบอยู่แล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก อืมคุณพี่จัสตินก็บอกปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นเมื่อผู้คนมักเอาไปเปรียบเทียบกันแทนที่จะมองในมุมมองของตัวเอง การผลิตแต่ละครั้งมันมีเรื่องของวัฒนธรรมมาตรฐานของตัวเองอะไรหลายๆอย่าง อืม ก็คือเขาบอกโอ้โฮอันนี้เขาพูดให้เราคิดเขาบอกปัญหาของ Only You ก็คือน่าเสียดายที่มีคนดูจำนวนมากเดี๋ยวไม่ใช่เอาใหม่ปัญหาของ Only You ก็คือน่าเสียดายที่หลายคนที่ดูซีรีส์ GL มักจะเน้นไปที่ฉากจูบฉากเซ็กส์และความดาร์กตึงเครียดอะไรหลายๆอย่างนะในขณะที่ซีรีส์ Only You อะเห็นได้ชัดว่าทางทีมงานต้องการนำเสนอเรื่องราวความรักแท้พร้อมนะอยากจะสื่อสารไปทางสังคมเช่นแม้ว่าจะไม่มีฉากเซ็กส์หรือจูบที่เร่าร้อนมากมายนักแต่คุณก็จะได้เห็นว่าไอร่ายอมตายเพื่อตะวันและตะวันก็ยอมสละชีวิตเพื่อไอร่าทั้งคู่พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อทุกคนและทุกสิ่งเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันและเคมีระหว่างหลิงออมทำให้ซีรีส์นี้ดูสมจริงจนดูเหมือนไม่ใช่การแสดงสำหรับฉันการเลือกซีรีส์และนักแสดงเรื่องนี้คือชัยชนะ100%วิจัสตินบอกถูกต้องเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนจูบหรือฉากตึงเครียดที่เราได้รับแต่มันเกี่ยวกับการถ่ายทอดเรื่องราวความรักแท้พร้อมข้อความที่อยากจะสื่อสารไปถึงสังคมสายสัมพันธ์ระหว่างไอร่ากับตะวันยิ่งใหญ่กว่าความรักแบบโรแมนติกมันคือเรื่องของการเสียสละปกป้องและต่อสู้ทั้งโลกเพียงเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันและเคมีของหลิงออมทำให้ซีรีส์ดูสมจริงจนดูเหมือนไม่ได้แสดงแต่กลับให้ความรู้สึกแบบมีชีวิตชีวานั่นคือจุดแข็งที่แท้จริงของซีรีส์นี้นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าผู้คนเชื่อมั่นในความรักแบบ LGBTQ ในทางอ้อมและเป็นแบบธรรมชาติเพราะไม่ว่าจะเป็นชายรักหญิงหญิงรักชายหญิงรักหญิงชายรักชายปัญหาครอบครัวและสังคมมีอยู่เสมอและมันส่งผลกระทบต่อเด็กๆอย่างลึกซึ้งนะคะจริงเนาะอ่าคล้ายๆว่าคุณพี่จัสตินบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นซีรีส์ปูทางเป็นซีรีส์เบิกทางแล้วกันนะก็นั่นแหละนั่นก็เป็นจุดประสงค์ของทางช่องเขาด้วยอะนะบอกฉันชอบนะ Ellie You อะมันเป็นละครแบบแนวครอบครัวมันดูฟินๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออ อืมเขาบอกขอบคุณนะจัสตินเธออธิบายได้ดีมากอะฉันคงทำได้ดีฉันคงจะมาพูดเขียนอะไรได้ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะหลังจากที่ฉันดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเอ้าเออเขาบอกเพราะว่าหลายคนยังไม่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องแต่กลับมุ่งเน้นไปที่เรื่องอื่นอ๋ออืมคุณพี่จัสตินบอกใช่สิ่งสำคัญก็คือเธอต้องเข้าใจเมสเสจที่แท้จริงของทางทีมงานที่อยากจะมุ่งเน้น ไม่ใช่ไปแบบไปสังเกตอะไรก็ไม่รู้อะเรื่องราวดีเทลเล็กๆอะไรอย่างนั้นน่ะมอืม
หลายคนพอเห็นคำวิจารณ์แย่ๆของ EP 8เขาก็เลยกลับมาดู EP 8ใหม่พร้อมซับเพราะหลายคนอย่างที่เอบอกอินเตอร์แฟนอ่ะเขาดำน้ำไปดูพร้อมกับเราตอนที่ยังไม่มีซับเขาพอเขาฟังไม่เข้าใจใช่ป่ะอย่างเราคนไทยฟังเราเข้าใจเลยอ่ะเราก็จะดูอะไรประกอบไปเราก็คิดตามเนื้อเรื่องไปด้วยใช่ป่ะเราก็ไม่ได้ไปสังเกตสังกาอะไรแต่คนที่ดูแบบไม่เข้าใจในซับไม่ได้เขาไม่ใช่ไม่เข้าใจในซับยังไม่มีอ่ะฟังแต่ภาษาไทยเขาฟังไม่ออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตาเขาก็จะสนใจจดจ่ออยู่แต่กับภาพอ่ะเขาจะเห็นจุดอะไรจุดผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเยอะคุณพี่คนนี้เขาเลยบอกไม่ใช่คุณพี่จัสตินนะคนอื่นเขาบอกว่าโดนเห็นคอมเมนต์ด่าเยอะมากมายเลยก็เลยเข้าไปดู EP 8ใหม่ซ้ำอีกครั้งพร้อมกับซับเขาก็บอกมันไม่ได้แย่ขนาดคำวิจารณ์เลยนี่นะเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ละครไทยแนวครอบครัวคุณพี่จัสตินบอกใช่ EP 8มันเต็มไปด้วยประเด็นปัญหาครอบครัวและสังคมเชื่อว่า EP 9สัปดาห์หน้าจะเจาะลึกประเด็นเหล่านั้นลงไปอีกมันคือ point ที่สำคัญของ Only You ที่เน้นในเรื่องของความผูกพันวัฒนธรรมและปัญหาที่เผชิญนะไหนมาดูนะ ใช่เลยเธอ นี่มันละครไทยพรามไทม์นะเว้ย ไม่ใช่ละครเกาหลี ละครตะวันตก เธออธิบายได้อย่างชัดเจน ช่วยพูดแทนฉันได้หมดเลย นะคะ อืม ไหน คือคนมีหลายคนที่ก็รู้สึกไม่ได้แย่ แต่เขาก็เขียนได้ เขาไม่สามารถจะเขียนออกมาเป็นคำพูดได้เหมือนกับคุณพี่จัสตินไง อืม นะคะ แล้วเขาก็ชอบเข้ามาอ่านของคุณพี่จัสตินเพราะมันเป็นความคิดเห็นของคนในเชิง professional แบบว่ามืออาชีพที่ทำอยู่ในวงการนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าขอบคุณนะจัสติน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะคนที่กำลังศึกษาภาพยนตร์และโทรทัศน์อยู่ ในเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคแสงการจัดองค์ประกอบภาพ มันเป็นเรื่องง่าย แต่บางครั้งเราก็ลืมไปว่าหัวใจหัวใจสำคัญในการสร้างภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือการเล่าเรื่องและอารมณ์ อืมไหนดูซิไหนดูนะ เออคุณพี่บอกว่า คุณพี่เขาอ่านมาเยอะมากนะคุณพี่จัสตินบอกเขาอ่านมาเยอะมากเพื่อที่จะคอย follow แล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างสตอรี่ต่างๆแล้วก็แบบคือเขาศึกษาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะเขาเลยรู้ไงนะไหนดูซิแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะชอบเนาะอ่านแบบที่เขาวิพากษ์วิจารณ์คือคือเรื่องพวกเนี้ยเราต้องให้คนอื่นอ่ะเขาเป็นคนวิจารณ์เรามากกว่าที่เราวิจารณ์กันเองเดี๋ยวนะนี่คือเรื่องอะไรอ่ะใครรู้จักเรื่องนี้บ้างอ่ะหืม Roller Coaster เหรอซีรีส์ Sapphic ลงจอ13สิงหาเหรอรักขบวนนี้หัวใจเกือบวาย Sapphic เรื่องใหม่ล่าสุดเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าไหนใครเคยรู้จักเรื่องนี้บ้างคะ Roller Coaster รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายเริ่มออกอากาศตอนแรกวันพุธที่13เวลา22:30ทางช่อง3คุณพี่จัสตินบอกว่ายังไม่ได้ดูเรื่องนี้เลย Roller Coaster เนี่ยแต่อ่านเยอะมากเพื่อติดตามแล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างเรื่องราวแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยดูคลิปสั้นๆหลายคลิปใช่แล้วมันคือ BEC ช่อง3เหมือนกันแต่ความแตกต่างมันอยู่ที่เนื้อเรื่องเอง Roller Coaster สร้างขึ้นจากอารมณ์ที่ลึกซึ้งความสัมพันธ์และความรู้สึกส่วนตัวที่ขึ้นลงดังนั้นการถ่ายทำจึงเน้นไปที่การถ่ายภาพมุมมองและมุมกล้องที่สร้างสรรค์เพื่อเน้นทุกอารมณ์มันยังไม่ใช่ละครช่วงพามไทม์
นะทีมงานก็เลยมีอิสระที่จะทดลองและกล้าแสดงออกมากขึ้นเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายมีเฉพาะกลุ่มมากๆแต่ Only You เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นซีรีส์กระแสหลักที่ได้รับความนิยมในช่วงเวลาพรามไทม์นำเสนอเรื่องราวที่ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความรักเท่านั้นแต่มันยังรวมไปถึงครอบครัวสังคมการถูกกลั่นแกล้งความขัดแย้งระหว่างรุ่นและค่านิยมทางวัฒนธรรมด้วยเน้นที่ความผูกพันแก่นสารและปัญหาสังคมที่ถ่ายทอดออกมาไม่ใช่แค่สุนทรียศาสตร์ทางอารมณ์เท่านั้นด้วยเหตุนี้การกำกับและการถ่ายทำจึงใช้สไตล์ที่แตกต่างกันออกไปตรงไปตรงมาและคลาสสิกเพื่อให้คนทุกคนทุกยุคสมัยเข้าใจได้ง่ายมีการเปรียบเทียบระหว่างเรื่อง Roller Coaster ใครดูบ้างคะเอก็เพิ่งรู้เนาะมีคนพูดถึงไงอืม ไหน อืม ไหนค่อยๆดูนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม มีคนถามว่าตอนนี้ที่ไทยเรตติ้งของ Only You ดีไหมคะ เอก็ยังไม่ได้ดูเลย มีดูตอนแรกๆก็ดีอะเนาะแต่ตอนกลางๆไม่ได้ดู อืม ก็ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณคุณพี่จัสตินแหละเขาก็ช่วยเนาะอ่ะก็อันนี้ก็เป็นนะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เขาก็ฟีดแบ็ก EP 8เป็นไงคะตรงไม่ตรงใจเรายังไงนะอันนี้ในมุมมองของอินเตอร์แฟนเขาหลายส่วนบอกเจอคอมเมนต์ด่ามากเลยก็เลยต้องกลับไปดูซ้ำพร้อมซับเพราะตอนแรกเขาดูดำน้ำแบบเราเพราะว่าตามความเข้าใจในฐานะคนดูเนอะเรื่องนี้เขาคิดว่าไม่น่าดูยากซับไม่ซับก็พอเดาเรื่องได้แล้วต้องรู้ว่าคนสมัยเนี้ยเวลาเขาค่อนข้างจำกัดเขามีหลายอย่างให้ทำอะนะเขาก็เลยพอจะเดาได้มันไม่น่ายากอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยเอ๊ะแต่ EP 8ทำไมคนว่าเยอะคอมเพลนเยอะไม่ได้แล้วไหนกลับไปดูมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอนะก็เลยไปดูพร้อมซับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คนว่ากันนี่อะไรอย่างเงี้ยนะหลายอย่างอ่ะคิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยนะที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ